여러분 안녕하십니까? ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ 네, 우리 성경 말씀 보겠습니다. เดี๋ยวจะดูในพระคัมภีร์กันนะครับ 오늘은 두 군데를 읽겠습니다. วันนี้จะอ่านในสองที่นะครับ 처음에는 이제 요한복음 우리가 11장 ตอนแรกเราจะอ่านในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่11นะครับ 38절부터 ตั้งแต่ข้อที่ 41절까지 읽겠습니다. 38 จนถึงข้อที่ 41 นะครับในยอห์นบทที่ 11 38절 40절까지 읽게 40절까지 38절부터 요한복음 11장 ยอห์นบทที่ 11 ตั้งแต่ข้อที่ 38 ถึงข้อที่ 40 นะครับพระเยซูทรงสะเทือนพระทัยอีกจึงเสด็จมาถึงอุโมงค์ฝังศพอุโมงค์นั้นเป็นถ้ำมีหินก้อนหนึ่งวางปิดปากไว้พระเยซูตรัสว่าจงเอาหินออกเสียมาธาพี่สาวของผู้ตายจึงทูลพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าป่านนี้ศพมีกลิ่นเหม็นแล้วเพราะว่าเขาตายมา4 วันแล้วพระเยซูตรัสกับเธอว่าเราบอกเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่าถ้าเจ้าเชื่อเจ้าก็ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า다음에 에레미야 33장 2절 3절을 읽겠습니다. แล้วก็จะอ่านในเยเรมีบทที่33นะครับข้อที่2และ3ครับเยเรมีบทที่33ข้อที่2และ3นะครับพระเจ้าผู้ทรงสร้างแผ่นดินโลกพระเจ้าผู้ทรงปั้นแผ่นดินโลกเพื่อสถาปนาไว้พระเยโฮวาห์คือพระนามของพระองค์ตรัสดังนี้ว่าจงทูลเราและเราจะตอบเจ้าและจะบอกสิ่งที่ใหญ่ยิ่งและที่ซ่อนอยู่ซึ่งเจ้าไม่รู้นั้นให้แก่เจ้า 이 첫째 날 제가 이제 그 좋은 땅이라는 것은 말씀을 듣고 지켜서 인내해서 30배, 60배, 100배 열매 맺는 땅이라고 했습니다. วันแรกผมได้พูดถึงดินที่ดีนะครับเมื่อตอนที่ได้รับเมล็ดรับพระคำเข้าไปจะเกิดผล30เท่า60เท่า100เท่านะครับ 그러니까 믿음이라는 것은 이제 말씀을 또 지켜서 30배, 100배, 60배, 30배 열매 맺는 것인데 คือสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อคือการที่รับพระคำเข้าไปแล้วเกิดผล30เท่า60เท่า100 우리가 เท่า 말씀을 듣고 깨닫고 은혜를 입지만은 우리가 늘 지금까지 유산한 삶을 사는 이야기를 했습니다. เราก็ได้พูดถึงชีวิตที่ผ่านมาเราฟังพระคำแต่ก็ได้ใช้ชีวิตที่แท้งนั่นเองนะครับ 그래서 교만해서 이제 그 지식에 대해서 판단하는 삶을 살았습니다. แล้วก็ใช้ชีวิตที่มีจิตใจเย่อหยิ่งแล้วก็ตัดสินสิ่งอื่นผู้อื่น 그러니까 복음을 듣고 신앙을 하면서 가면 점점 충만해진 게 아니고 점점 사람들이 힘을 잃어가는 걸 봤습니다. แล้วก็ได้เห็นว่าเมื่อตอนที่ได้ฟังข่าวประเสริฐและใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณเนี่ยคือไม่ใช่ว่าจิตใจเปี่ยมล้นมากขึ้นแต่ได้เห็นว่าผู้คนเนี่ยคือกำลังอ่อนลงและหมดแรงไป 올바로 신앙하다 보면 점점 기쁘고 즐거고 충만해야 되는 것이 아닌 것입니다. แต่จริงๆแล้วถ้าใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่ถูกต้องเนี่ยคือมันจะต้องเปี่ยมล้นและดีใจเปรมปรีมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆครับ 자, 믿음에는 역사가 사랑에는 희생이 소망에는 인내가 수반되게 되어 있습니다. ครับจะมีในความเชื่อจะมีการทำงานและในความรักจะมีความอดทนตามมาครับ 여러분 사랑한다고 하면서 희생이 없는 것은 가짜라는 것입니다. เราบอกว่ารักแต่ถ้าไม่มีการเสียสละนั่นคือเท็จครับปลอมครับ 여러분 소망을 갖게 되면 기다리고 인내하게 된다는 것입니다. เมื่อตอนที่มีความหวังเนี่ยจะมีความอดทนและรอครับ 믿음에는 기적이 수반된다는 것입니다. และในความเชื่อจะมีปาฏิหาริย์ 그러니까 여러분 삶 속에 믿음의 역사가 기적이 수반되지 않는 것은 그건 가짜라는 이야기인 것입니다. คือมันหมายความว่าคือการที่เราไม่ได้มีความเชื่อปรากฏออกมาทำงานเกิดขึ้นเนี่ยมันคือของปลอมนั่นเองครับ 오직 의인은 믿음으로 말미암아 산다고 했습니다. ได้พระคัมภีร์ได้ตรัสว่าคือคนชอบทำใช้ชีวิตด้วยความเชื่อเท่านั้นครับ 그러면 애벌레가 나비가 되고 나면 이제 날개를 의지해서 뭐 살아야 되는 것처럼 เหมือนกับที่หนอนกลายเป็นผีเสื้อแล้วต้องพึ่งพาปีกในการอาศัยครับ 근데 다리를 의지하면 그는 죽게 되는 거죠.
แต่ว่าถ้าพึ่งพาขามันจะ 예, ตายครับ 땅에는 많은 천적들이 있으니까 แล้วบนพื้นดินเนี่ยจะมีพวกศัตรูที่มากมายอยู่ครับ 오직 의인은 믿음으로 산다. คนชอบทำใช้ชีวิตด้วยความเชื่อเท่านั้น 그래서 새 언약은 새 언약의 조건은 믿음이라고 말을 했습니다. แล้วได้บอกว่าคือข้อแม้ของคือพันธสัญญาใหม่คือความเชื่อ 자, 짐승의 피로도 아니고 사람 피, 할례하는 사람 피도 아니고 새 언약은 예수의 보배로운 피로 언약을 맺었는데 그것은 바로 믿음이란 조건이 ไม่ใช่ด้วยเลือดของมนุษย์แต่ว่าไม่แล้วก็ไม่ใช่ด้วยเลือดของสัตว์ แต่ว่าด้วยเลือดของพระเยซูคริสต์มีข้อแม้คือด้วยความเชื่อ 그래서 믿음을 가지면 언약에 들어가는 것이고 믿음이 없는 언약 밖에 있는 것입니다. ด้วยความเชื่อก็จะเข้าไปสู่พันธสัญญานี้แต่ไม่ใช่ด้วยความเชื่อก็จะออกนอกพันธสัญญานี้ 그래서 십자가 강도가 손발이 다 못이 박혔는데 한 사람은 멸망을 당하고 한 사람은 영생을 얻었습니다. จนบนกางเขนครับถูกตึงทั้งคู่แต่คนหนึ่งเนี่ยสุดท้ายพินาศแต่อีกคนหนึ่งได้รับชีวิตนิรันดร์ครับ 오늘 오전은 그 차이점이 뭔가를 바로 입술에 말했다는 것이죠. เช้าวันนี้ได้พูดถึงความแตกต่างนี้คืออยู่ที่คำพูดอยู่ที่ริมฝีปาก 여러분이 사무엘상 17장에 읽어보면 이제 47절부터 50절에 읽어보면 이해가 안 되는 이야기가 나옵니다. คือถ้าเราอ่านในหนึ่งซามูเอลบทที่17นะครับคือจะมีเรื่องที่เราไม่เข้าใจบันทึกอยู่ครับ 전쟁을 하러 나가는데 ออกไปทำสงคราม 곧 칼과 창을 가지고 방패를 가지고 나가야 되는 거 당연한 것인데 คือการที่ถือหอกและถือดาบและโล่ไปมันคือปกติครับ 다윗은 칼과 창을 가지고 나가지 않았습니다. แต่ดาวิดไม่ได้ถือดาบและหอกไปครับ 왜 그렇습니까? เพราะอะไรครับ 다윗은 기적을 믿었다는 것입니다. ดาวิดเชื่อในปาฏิหาริย์ครับ 그 마음에 하나님이 있었다는 거죠. คือในจิตใจของเขามีพระเจ้าครับ 예, 그러니까 기적을 믿었다는 이야기인 것입니다. คือมันหมายความว่าเชื่อในปาฏิหาริย์นั่นเองครับ 그래서 그는 이제 그래서 우리 삶 속에 매일매일이 기적이 일어나게 돼야 되는 것입니다. แล้วจะต้องมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตของเราอยู่ทุกๆวันครับ 왜냐하면 우리는 이제 3차원의 세계를 사는 게 아니고 영의 세계, 믿음의 세계, 이 4차원의 세계를 사는 사람들이라는 것이죠. เพราะพวกเราไม่ได้เป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลก3มิติ แต่ว่าอยู่ในมิติที่4โลกแห่งความเชื่อครับโลกของสายจิต 예수를 วิญญาณ 믿는 것은 다른 차원의 세계에 들어가는 거라고 했습니다. การเชื่อพระเยซูผมได้บอกว่าคือเข้าไปในอีกมิติหนึ่ง 그러니까 ครั 쉽게 บ 말하면 이 보이는 것은 보이지 않는 것에 왔기 때문에 พูดง่ายๆคือสิ่งที่มองเห็นมาจากสิ่งที่มองไม่เห็น 이 보이는 것은 3차원이고 물질 세계입니다. สิ่งที่มองเห็นคือ3มิติครับ 보이지 않는 세계는 믿음의 세계이고 영의 세계입니다. แต่โลกที่มองไม่เห็นคือ4มิติเป็นโลกแห่งวิญญาณครับ 그래서 보이지 않는 세계를 바꾸면 และถ้าเปลี่ยนโลกที่มองไม่เห็น 보이는 것이 바뀌어집니다. สิ่งที่มองเห็นจะเปลี่ยนครับ 자, 제가 여러분에게 기적을 보여줄 수가 있습니다. ผมสามารถให้ทุกท่านได้เห็นปาฏิหาริย์ครับ 손 하나 갖다가 기적 하나 보여줄까요? โดยที่ไม่กระดิกนิ้วเลยจะเห็นปาฏิหาริย์ไหมครับ 예, 기적 보여줄까요? อยากจะให้เห็นไหมครับ อยากดูไหมครับ 아, 그래요? 그래. ครับ 네 가방 가져가 올라봐. ครับเอากระเป๋าเธอขึ้นมาครับ 빨리 그냥 빨리 와. ครับขึ้นมาเลยครับเร็วๆครับ 키클릭, 컴, 키클릭. เร็วๆครับ 일단 와봐. วางไว้บนนี้หน่อยครับ 그냥 빨리 나와, 이따 봐. วางเลยครับวางเลยครับ 자, 기적 본 사람, 한번 손 보세요. ใครที่ได้เห็นปาฏิหาริย์ยกมือขึ้นหน่อยครับ 한번 이야기해봐. 기적, 무슨 기적 봤습니까? ครับลองพูดหน่อยครับได้เห็นปาฏิหาริย์อะไรครับ 가방을 여기다 놔뒀습니다. 아니, ครับ 제가 손 하나 까딱 안 했습니다. ผมไม่ได้กระดิกนิ้วเลยครับ 손 하나 까딱 안 했어요. ผมไม่ได้กระดิกนิ้วสักนิ้วเลยครับ 저기 있는 물건이 이리 옮겨졌습니다. แต่ของที่ตรงโน้นย้ายมาอยู่ตรงนี้ครับ 이게 기적 아닙니까? นี่ไม่ใช่ปาฏิหาริย์หรอกครับ 무슨 기적으로 나옵니까? ปาฏิหาริย์อะไรครับ 손 하나 까딱 안 했는데 ผมไม่ได้กระดิกนิ้วเลยครับ 여기 있는 것이 이리 왔습니다. แต่ของที่อยู่ตรงโน้นมาอยู่ตรงนี้ครับ มานี่หน่อยครับ 자, 이 친구는
오늘 기적에 동참하는 사람이 됐습니다. เพื่อนคนนี้กลายเป็นผู้ร่วมปาฏิหาริย์ครับ 어떻게 동참했습니까? ได้ร่วมยังไงครับ 제 말에 순종함으로 ด้วยเชื่อฟังคำของผม 기적에 동참했습니다. ได้ร่วมปาฏิหาริย์ 그러나 내가 가방 좀 가져와 봐라 했을 때 เมื่อตอนที่ผมพูดว่าเอากระเป๋ามาให้หน่อย 말 안 들으면 ถ้า 순종하지 เขา 않으면 ถ้าเขาไม่เชื่อฟัง 아무런 변화가 없습니다. จะไม่มีอะไรเปลี่ยนครับ 이 말에 능력이 있는 것입니다. ในคำพูดมันมีฤทธิ์อำนาจ 하나님 말씀에 능력이 있습니다. ในพระคำของพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจครับ 믿음의 베이직은 하나님의 말씀입니다. พื้นฐานของความเชื่อคือพระคำของพระเจ้า 그런 말씀을 믿으면 기적이 수반되게 되어 있다는 것입니다. เมื่อเชื่อในพระคำคือจะมีปาฏิหาริย์ตามมาอยู่แล้วครับ 땡큐. 자, ขอบคุณครับ 땡큐. 땡큐. 자, 그러니까 여러분, 자, 지금 똑같이, 자, 믿으면 기적이 수반되는 것입니다. ความเชื่อจะมีปาฏิหาริย์ตามมาครับ 저 친구가 내 말을 믿으니까 พอเพื่อนคนนี้เชื่อคำของผม 저기는 가방이 일이 옮겨지는 일이 일어났습니다. ได้มีเรื่องที่กระเป๋าที่อยู่ตรงโน้นย้ายมาอยู่ตรงนี้ครับ 아직도 헷갈린다. ใครที่ยังสงสัย 아니면 이해된다. 손 หรือสับสนหรือเข้าใจแล้ว ยกมือขึ้นหน่อยครับ 아이고야, 계속 반복해. 아니, 기적을 봤는데 이해 안 되는 게 무슨 말 기적이? 어떻게 기적이 일어나는 거 안 봤습니까 지금? ไม่ได้เห็นหรอกครับว่าได้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นตรงหน้าครับ 오늘 대화가 잘 안 될라. 자, หรือว่ายังคุยกันไม่รู้เรื่องครับ 손 하나 까딱 안 하고 저기 있는 물건이 이리 옮겨지면 기적 아닙니까? คือไม่ได้กระดิกนิ้วเลยแล้วของที่ตรงโน้นมาอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่ปาฏิหาริย์หรอกครับ 그걸 무엇이 했습니까? และอะไรทำให้มีสิ่งนี้ 제 เกิดขึ้นครับ 말에 이 학생이 순종을 하니까 พอเพื่อนคนนี้เชื่อคำของผม 기적이 일어났습니다. ก็เลยเกิดปาฏิหาริย์ 또 ครับ 그는 기적을 보게 됐습니다. และเขาได้เห็นปาฏิหาริย์ 그러나 말에 순종하지만 아무 변화가 없습니다. แต่ถ้าไม่เชื่อฟังคำพูดของผมจะไม่มีอะไรเปลี่ยนครับ 여러분이 이번에 와서 말씀을 듣고 ทุกท่านเองครั้งนี้มาได้มาฟังพระค 그 말씀에 순종을 하게 되면 ำเมื่อตอนที่ทุกท่านได้เชื่อฟังพระคำ 여러분 นั้น 삶 속에 기적이 일어나는 거예요. ในชีวิตของทุกท่านจะเกิดปาฏิหาริย์ครับ 싸우던 부부가 จากคู่สามีภรรยาที่ทะเลาะกัน 다툼이 끝나고 การทะเลาะกันจะจบลง 불행하던 가정이 และครอบครัวที่โชคร้ายไม่มีความสุข 행복이 된 것입니다. จะมีความสุขครับ 우리는 지금까지 생각에 나는 대로 말을 했는데 ที่ผ่านมาเราพูดตามที่เราคิด 이제 불신적이고 부정적이고 정죄하는 언어를 버리고 ได้เราต้องทิ้งคำในแง่ลบและทิ้งคำบ่น 믿음의 소망의 창조의 말하는 순간부터 แต่ตั้งแต่ตอนที่เราพูดในคำพูดแห่งความเชื่อครับ 기적이 일어납니다. จะเกิดปาฏิหาริย์ครับ 자, 여러분 마음으로 믿어 의에 이르고 เชื่อด้วยใจและถึงความชอบธรรม 입으로 시인하여 구원이 된다고 했습니다. และพูดด้วยยอมรับด้วยปากและจะถึงความรอด 여러분이 예수님 십자가에 죽으신 보혈을 이제 마음으로 받아들이면 믿음은 의이 됩니다. เมื่อตอนที่เราได้รับพระโลหิตของพระเยซูที่ถูกตรึงบนกางเขนเนี่ยด้วยความเชื่อเราจะเป็นคนชอบธรรมครับ 그러나 구원은 아닙니다. แต่ไม่ใช่ความรอดครับ 성경은 입으로 시연해서 구원에 이른다고 말했습니다. พระคัมภีร์ได้บอกว่าเราพูดด้วยปากครับและจะไปถึงความรอด 여러분이 ครับ 말로 믿었을지라도 เราอาจจะเชื่อด้วยใจครับ 입을 다물고 있으면 แต่ถ้าปิดปากไว้ 막연해지기 시작합니다. มันจะเริ่มมันอับจนหนทางครับ 의심이 생기기 เรา 시작합니다. จะเริ่มเกิดความสงสัยครับ 사단이 틈을 타기 시작합니다. มันจะเห็นช่องว่างครับ 입으로 시인을 하면 แต่เมื่อที่เรายอมรับด้วยปาก 확신이 오게 되어 있습니다. จะเกิดความมั่นใจครับ 여러분이 자 우리 결혼하신 분들 계시는데 ในที่นี้มีคนที่แต่งงานแล้วครับ 자, 뭐 여러분 아내에 대해서 야 우리 아내는 이쁘다. เราบอกกับภรรยาของเราว่าอ๋อภรรยาของฉันเนี่ยสวย 최고로 잘한다. 요리를 최고로 잘한다. และทำอาหารเก่งที่สุด 그 사실일지라도 ต่อให้มันคือความจริง 입을 다물고 있으면 แต่ถ้าปิดปากไว้ 아무런 변화가 없습니다. จะไม่มีอะไรเปลี่ยนครับ 그럼 어떤 일을 하냐면 งั้นต้องทำยังไงครับ 저 새끼 나를 좋아하나 사랑하나 안 하나 เขารักฉันหรือชอบฉันจริงไหมเนี่ย 의심이 생기기 시작합니다. จะเริ่มมีความสงสัยเกิดขึ้นครับ 또 막연해지기 시작합니다. แล้วมันจะเริ่มไม่มี 막연해지고 의심 อะไร 생기고 ครับ มันก็จะทำให้รู้สึกไม่มีอะไรแล้วจะเกิดความสงสัย 사단이 틈을 탑니다. และมันจะเห็นช่องว่างนี้ 그러나 ครับ 여러분 입으로 I love you 하고 또 사랑한다고
แต่เมื่อที่เราพูดด้วยปากว่าฉันรักคุณ 당신은 음식을 최고 잘해. คุณทำอาหารเก่งที่สุดเลย 내가 당신을 만난 것이 내 인생의 행운이야. ที่ฉันได้พบกับคุณเป็นโชคของฉัน 하고 입으로 시인한 순간부터 ตั้งแต่ตอนที่เรารับด้วยปาก 다음날 기적이 일어납니다. วันถัดมาจะเกิดปาฏิหาริย์ครับ 무슨 기적이? ปาฏิหาริย์อะไรครับ 이 밥상에서부터 기적이 일어납니다. ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจากโต๊ะอาหารของเราครับ 밥상이 바뀌기 시작합니다. โต๊ะอาหารเราจะเริ่มเปลี่ยนครับ 한번 해보세요. ลองทำดูนะครับ 그러나 입 다물고 있으면 แต่ถ้าเราปิดปากไว้ 아무 변화가 없습니다. ไม่มีอะไรเปลี่ยนครับ 자, 여러분 어떻게 기적이 일어났습니까? ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ยังไงครับ 입으로 딱 선포를 하니까 เมื่อตอนที่พูดออกมาด้วยปาก 기적이 일어났습니다. ได้เกิดปาฏิหาริย์ครับ 밥상이 바뀌었습니다. โต๊ะข้าวเราเปลี่ยน 내가 선포를 하니까 เมื่อตอนที่เราพูดออกไป 저기 있는 가방이 이리 옮겨졌습니다. กระเป๋าที่ตรงโน้นย้ายมาอยู่ตรงนี้ 아직도 무슨 말을 하려는지 모르겠다 사람들 없어요. ใครที่ยังไม่รู้ว่าผมกำลังพูดอะไรอยู่ยกมือขึ้นหน่อยครับ 좀 뭘 알겠다. ใครที่รู้ยกมือขึ้นหน่อยครับ 손 감사하네. 손을 들리시. ขอบคุณครับ 감사합니다. 손을 들어주셔서. ขอบคุณที่ยกมือให้นะครับ 자, 이제 오늘 그 주제가 뭐냐면 ครับ หัวข้อในวันนี้ก็คือ 나는 선포만 하고 เราแค่พูดออกไป 하나님은 일하시고 성취한다는 것이. และพระเจ้าจะเป็นผู้ทำงานครับ และเกิดผล 근데 많은 사람들이 이것을 못하는 이건 너무 쉬워져. แต่คนมากมายทำอันนี้ไม่ได้ทำมันง่ายมากเลยนะครับ 여러분이 이제 마가복음 이 4장 35절부터 41절을 읽어보면 알겠지만은 ถ้าทุกท่านอ่านมาระโกบทที่ 4 ตั้งแต่ข้อที่ 35 เป็นต้นไปทุกท่านจะรู้ครับ 생각나 시간 남으시게 집에서 꼭 읽어보세요. 꼭 오늘 말씀을 꼭 여러분이 2번 테이프 드려야 됩니다. 집에 드려야 됩니다. 왜냐하면 제가 성경을 읽으려면 시간이 너무 많이 걸리니까 คือทุกท่านกลับไปอ่านที่บ้านดูนะครับ เพราะว่าถ้าผมจะเปิดแล้วอ่านไปด้วยเนี่ยมันไม่เวลาครับทุกท่านต้องฟัง 그냥 สองร 하니까 อบนะ 여러분이 ครับ 꼭 성경을 읽으면서 다시 묵상을 하셔야 그 모든 말씀이 은혜가 될 겁니다. เพราะฉะนั้นทุกท่านต้องกลับไปแล้วไปเปิดพระคำแล้วฟังอีกรอบหนึ่งถึงจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดได้นะครับ 예수님이 바다 저편으로 건너자고 말씀하셨습니다. พระเยซูได้พูดว่าให้เราข้ามฝั่งครับข้ามทะเลไป 제자들과 같이 배를 탔습니다. แล้วได้ขึ้นเรือไปพร้อมกับพวกสาวก 여러분 성경에서 배에 탔다. ในพระคัมภีร์ที่บอกว่าได้ขึ้นเรือ 여러분 함께 있다. และอยู่ด้วยกัน 예수님 우리 마음 안에 함께 우리 안에 계신다는 것입니다. มันหมายความว่าพระเยซูอยู่กับเราอยู่ในใจของเราครับ 근데 풍랑이 왔습니다. แต่พายุพัดมาครับ 제자들이 설치기를 시작했습니다. และพวกสาวกเริ่มทำอะไรวุ่นวาย 여러분 이제 이 교회 안에서 이제 뭐 하냐면 여러분들이 내가 예수고 수고하는 내가 하는 것하고 하나님이 하는 세계가 있습니다. คือในคริสตจักรจะมีสิ่งนี้ครับคือมีอะไรที่เราทำด้วยตัวเองกับมีสิ่งที่พระเจ้าทำครับ 내가 밤이 맞도록 수고하였지만은 얻은 것이 없습니다. ถึงฉันจะได้ตกปลาคืนยังรุ่งแต่ไม่ได้อะไรเลย 내 수고가 끝이 났을 때 เมื่อตอนที่ความพยายามของเราหมดลงจบลง 하나님의 일하심의 시작이 옵니다. การทำงานของพระเจ้าจะเริ่มต้นขึ้นครับ 그물을 깊은 데 던져라. หย่อนอวนไปในน้ำลึก 두 배에 가득하게 됐습니다. แล้วมันก็เต็มทั้งเรือ2 ลำ 그가 했지만 아무것도 없었는데 คือก่อนหน้านั้นไม่มีอะไรเลยนะครับ 말씀이 오니까 배에 가득한 세계가 말씀이 일하시니까 แต่เมื่อพระคำมาพระคำทำงานครับ 그 수고 안에 배구에 쓰는 그 말씀 안에 고기가 가득했다는 것입니다. แล้วด้วยพระคำนี้ทำให้เรือเต็มไปด้วยปลาครับ 여러분 내가 일하는 것 하나님이 일하는 것 이 부분에 여러분 신앙이 다 구준이 안 되면 여러분 인생살이가 피곤하게 되어 있습니다. คือถ้าเรายังแยกแยะไม่ออกในระหว่างสิ่งที่เราทำกับพระเจ้าทำเนี่ยเราจะใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณลำบากค 이 รับ 부분에 선이 그어야 됩니다. ต้องมีสักครั้งหนึ่งที่เราจะต้องมีเส้นในระหว่างสิ่งนี้ครับ 자, 말씀이 일하는 세계가 뭐냐면 โลกที่พระคำทำงานก็คือ 사람이 열심히 일하는 것은 한계가 있습니다. การที่คนเราทำอย่างตั้งใจมันมีขีดจำกัดครับ 여러분의 마음을 일하면 꼭 한계가 와서 한번 넘어지게 되어 있습니다. สักวันหนึ่งจะมีขีดจำกัดเกิดขึ้นกับใจของทุกท่านและจะล้มลงสักวันครับ 그러면 하나님의 영으로 하는 것은 너무 쉽고 한계가 없습니다. แต่การทำด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าไม่มีขีดจำกัดมันง่ายมากครับ 에레미야 20장 7절 9절에 보면 ถ้าดูในเยเรมีบทที่ 20 ข้อที่ 7 และ 8 ครับ 여호와의 말씀이 나를 이기었사오니 ได้บอกว่าคือพระคำของพระเยโฮวาเนี่ยได้เอาชนะฉัน 내가 견딜 수 없나이다. ฉันก็เลยทนไม่ไหว 에레미야가 말씀을 전할 때 엄청난 핍박이 왔습니다. ตอนที่เยเรมีสอนพระคำเนี่ยมีการข่มเหงที่มากมายเข้ามาครับ 네, 오늘 방송 잘 들으니까 너무 좋네요. ครับวันนี้ได้ยินชัดและดีมากเลยนะครับ
그만까지 이게 스피커가 잘 안 들렸는데 เพราะก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้ยินนะครับมอนิเตอร์ 예, 오늘 잘하고 있어요 오늘. ครับก็ดีขึ้นนะครับโอเคครับ 예. 빗발견 더 이상 되는데 말씀 전하지 말아야겠다. คือได้มีการข่มเหงเข้ามาเยอะแล้วก็งั้นไม่สอนพระคำดีกว่า 각오를 했습니다. ได้ตั้งใจไว้อย่างนี้ 근데 ครับ 말씀이 에레미야를 지배버리니까 แต่พอพระคำเนี่ยได้มาเอาชนะเยเรมี 제 의지와 상관없이 그가 말씀을 전파하고 있다는 것이죠. เขาก็เลยกำลังสอนพระคำโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับความตั้งใจของเขาครับ 이것은 에레미야가 한 게 아닙니다. อันนี้เยเรมีไม่ใช่ผมเป็นคนทำครับ 말씀이 한 것입니다. แต่พระคำเป็นตัวทำครับ 제가 종이 하신 도구는 세계 중심이고 보셨다 이걸 계속 하다 보니까 ที่ผมพูดว่าโตโกเป็นศูนย์กลางของโลกแล้วก็ที่ผมพูดสิ่งนี้เรื่อย 이것이 저를 지배를 해버렸습니다. ๆ สิ่งนี้ได้ครอบครองผมค 이제 รับ 저와 상시 그 말, 이것이 나를 이끌어가고 있습니다. และสิ่งนี้กำลังนำผมไปอยู่ครับ 세계의 중심 누에 가서 톡은 코딱지만 해요. 조금만 해요. คือศูนย์กลางของโลกเนี่ยคือจริงๆโตโกเนี่ยเล็กนิดเดียวครับเท่าขี้มูกครับ 근데 톡은 세계의 중심이다. แต่พูดว่าโตโกเป็นศูนย์กลางของโลกร่ำรวย 한국과는 또 이것은 톡은 세계 중심이다 지금 설치고 있잖아요 지금. จะไปเกาหลีก็พูดอย่างนี้มาที่นี่เองผมก็กำลังพูดอย่างนี้ครับ 뭐 중국을 가든 어디를 가든 จะไปที่ประเทศจีนไปที่ไหนก็ตามครับ 이것이 나를 지배해가지고 이끌어가고 있는 거예요. มันครอบครองผมและนำผมไปอยู่ครับ 놀라운 기적이 일어나기 시작해요. แล้วมันจะเริ่มมีปาฏิหาริย์ที่อัศจรรย์เกิดขึ้นครับ 자, 말씀이 나를 지배했어. 자, 그래서 이제 여러분, คือพระคำได้ครอบครองครับ 자, 그러니까 제자들이 자기 힘으로 배를 젓고 있었습니다. คือพวกสาวกกำลังพายเรือด้วยกำลังของตัวเองครับ 예수님, พระเยซู 우리가 죽게 된 걸 돌아보지 않습니까? พวกเราจะตายอยู่แล้วทำไมไม่มาดู 예수님은 빈배에 주무시고 계셨다는 것입니다. พระเยซูกำลังนอนหลับอยู่ 여러분 구원을 받았으면 ถ้าเราได้รับความรอดแล้ว 예수님이 여러분과 함께 하십니다. พระเยซูทรงอยู่กับทุกท่านครับ 죄사함 받으라 하게 하도록 성령을 선물로 주리니 ให้เมื่อตอนที่เราได้รับการชำระบาปจะได้รับของขวัญเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ 세상 끝날까지 너희와 영원히 함께하겠다. และเราจะอยู่กับเจ้าจนสุดปลายแผ่นดินโลก 근데 그 예수님이 주무시고 계시는 것입니다. แต่พระเยซูนั้นกำลังนอนหลับอยู่ 많은 사람의 마음에 예수님이 잠을 자고 있습니다. ในจิตใจของคนมากมายพระเยซูกำลังหลับอยู่ครับ 왜 잠을 자고 있습니까? ทำไมถึงนอนหลับอยู่ครับ 그들이 설치고 있으니까 เพราะพวกเขากำลังทำอะไรบางอย่างวุ่นวาย 그들이 자기를 믿고 เชื่อตัวเองครับ 말씀을 상관없이 โดยไม่เกี่ยวข้องกับพระค 특별히 건너가려고 말씀했지만은 ำถึงจะพูดว่าเราข้ามฝั่งไปกันเถอะ 믿음은 같은 말을 하는 것인데 ความเชื่อคือพูดในเสียงเดียวกันครับ 관심 없어요. แต่ไม่สนใจครับ 자기 힘으로 열심히 하고 있습니다. กำลังทำด้วยกำลังของตัวเองอย่างตั้งใจ 예수님 우리가 죽게 됐습니다. พระเยซูพวกเราจะตายอยู่แล้ว 힘들어 죽겠습니다. เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว 여러분 신앙이 힘들어 죽겠습니다 한다면 ถ้าทุกท่านพูดว่าชีวิตฝ่ายวิญญาณของฉันเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว 문제가 있는 거예요. มันมีปัญหาครับ 길이 잘못 들었어요. กำลังไปผิดทางครับ 신앙은 너무 쉬운 거예요. ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณมันง่ายมากครับ 왜? เพราะอะไรครับ 왜 여러분 신앙이 힘듭니까? ทำไมชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณถึงยากครับ 내가 하니까 เพราะเราทำเองครับ 주님이 해야 되는데 จริงๆพระองค์ต้องทำครับ 주님이 말씀하셨어요. พระองค์ได้ตรัดครับ 저편으로 건너가자. ข้ามไปฝั่งโน้นกัน 주님이 책임을 지신다 이거죠. นั้นพระองค์ต้องรับผิดชอบครับ 이걸 못 믿으니까 แต่เมื่อไม่เชื่อ 자기를 믿으니까 และเชื่อตัวเอง 하다가 그들이 이제 딱 포기를 하니까 ไปอยู่แล้วเมื่อพวกเขายอมแพ้ 예수님을 깨웠습니다. ไปปลุกพระเยซูครับ 신앙은 예수를 깨우는 것입니다. ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณคือไปปลุกพระเยซูครับ 마음이 온유하고 겸손하기 때문에 เพราะจิตใจของพระเยซูอ่อนโยนและถ่อมตัว 설치질 않습니다. จะไม่ทำอะไรวุ่นวายครับ 우리가 주님께 부탁할 때 일하는 것입니다. คือจะเกิดขึ้นตอนที่เราไปขอกับพระองค์ครับ 이제 우리 마음에 주무시고 계신 예수님을 깨워야 됩니다. เราต้องปลุกพระเยซูที่กำลังนอนอยู่ในใจของเราครับ 어떻게 깨웁니까? ปลุกยังไงครับ 아는 사람 대답 한번 해보세요. ใครรู้ตอบหน่อยครับ 선물을 줄 텐데 그러면 ใจของขวัญนะครับ 월드캠프 공짜 ไปเวิร์คแคมป์ฟรี 우리 돈은 목사님이 내십니다. 우리. เงินเดี๋ยวอาจารย์คิมจะเป็นคนจ่ายนะครับ 예. 한번 해보세요. ครับ ใครตอบไหมครับ มีใครตอบไหมครับ 예. 기도입니다. อธิษฐานครับ 예. 기도로 깨우는 것이에요. ปลุกด้วยการอธิษฐานครับ 선포로 깨우는 거예요. ปลุกด้วยการพูดออกไปครับ 부르시 선포하는 거예요. 부르짖는 거예요. การร้องขอครับพูดออกไปครับ 그래서 깨워서 주님이 일하도록 해야 되는 것이에요.
แล้วเมื่อตอนที่เราร้องขอและต้องปลุกพระเยซู 죽으신 주님을 깨우시니까 เมื่อตอนที่ปลุกพระเยซู 너무 쉬워요. ง่ายมากเลยครับ 바다야 잔잔해라. ทะเลเอ๋ยจงสงบ 다 끝났습니다. จบหมดเลยครับ 다른 게 필요 없어요. ไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยครับ 너무 쉬워요. ง่ายมากเลยครับ 우리 이렇게 이제 하는 것입니다. 자, คือต้องทำอย่างนี้ครับ 오늘 내가 본문 두 군데를 읽었습니다. ผมได้อ่านพระคำสองที่ครับ 한번 요한복음 한번 읽어봅시다. 자, 같이 이제. จะลองกลับไปดูในพระคำยอห์นนะครับ 자, 여러분 제가 해석하지만은 왜 인생이 어렵고 힘드냐? คือทำไมชีวิตถึงยากและลำบาก 왜 하나님 역사할 수 없냐? ทำไมพระเจ้าทำงานไม่ได้ 해달처럼 지가 설치고 있으니까 เหมือนกับพวกสาวกครับพวกเขาทำเองครับ 주님은 지금 이제 썩은 냄새가 난 시체가 있는 나사로 무덤 앞에 왔습니다. คือพระเยซูมาถึงอุโมงค์ฝังศพที่มีกลิ่นเน่าเหม็นของลาซารัสครับ 돌을 옮겨 놓으라고 말씀하십니다. แล้วตรัสว่าให้ย้ายหินออก 자, 우리가 할 일은 돌을 옮기는 것입니다. สิ่งที่เราจะต้องทำคือย้ายหินออกครับ 예수님 할 일은 죽은 나사로를 살리는 것입니다. สิ่งที่พระเยซูจะต้องทำคือฟื้นลาซารัสที่ตายให้ 돌을 옮기는 너무 쉬워요. การย้ายหินง่ายมากครับ 어떻게 돌을 옮기니까? ย้ายหินยังไงครับ 내가 그 이야기를 했습니다. ผมได้พูดไปแล้วนะครับ 죽었다고 하는데 ตายไปแล้ว 주님은 살았다고 합니다. แต่พระองค์บอกว่ารอดไม่ตาย 죽었다 해서 살았다 하면 이거 돌 옮기는 거예요. ก็ย้ายจากตายแล้วก็เป็นยังไม่ตาย 오전에 페인트공 형제가 도고 있어. ที่ผมได้พูดถึงบัตเตอร์เฟนที่โตโก 나는 돈 없기 때문에 가난해. เพราะฉันไม่มีเงินฉันยากจน 그래서 나는 안 돼. ฉันก็เลยไม่ได้ 스스로 사람 자기를 얽어매고 있다는 것입니다. คือเขาได้มัดตัวเองไว้อยู่ครับ 사단의 공격을 받기 전에 ก่อนที่จะถูกมารโจมตี 자기가 만든 줄로 자기를 얽어매고 있습니다. แต่เขาใช้เชือกของเขามัดตัวเองครับ 그래서 늘 실패하는 것입니다. ก็เลยล้มเหลวอยู่เสมอครับ 자, 근데 제가 토고에 가서 뭘 했습니까? แต่ผมไปโตโกแล้วไปทำอะไรนะครับ 얽어맨 그 줄을 풀어줬습니다. ปล่อยมัดที่มัดเขาไว้ครับ 난 돈이 없어 가난해. 그 형제에게 กับบัตเตอร์คนนั้นที่ฉันไม่มีเงินเลยยากจน 넌 돈이 많은 부자야. ไม่เธอเป็นคนรวย 할 수 없어. 그래서 형제에게 กับบัตเตอร์ที่พูดว่าฉันทำไม่ได้ 모든 걸 능력 주시는 자 모든 걸 할 수 있어. ในพระองค์เราทำได้ทุกอย่าง 이걸 바꿔주세요. เปลี่ยนแค่นี้ครับ 이게 돌을 옮기는 것입니다. คือเป็นการย้ายหินครับ 너무 쉬워요. ง่ายมากเลยครับ 돌을 옮겼어요. ย้ายหินออกไป 주님은 돌을 옮기라고 요구하고 있습니다. สิ่งที่พระองค์ต้องการคือให้ย้ายหินอ 우리가 อก 할 일은 돌을 옮기는 것이고 สิ่งที่เราต้องทำคือย้ายหินออก 예수님 하시면 죽은 나사로를 살리는 것입니다. และสิ่งที่พระเยซูทำคือให้ลาซาร์ที่ตายฟื้นขึ้น 많은 사람들이 반대를 하고 있습니다. แต่ผู้คนมากมายทำตรงกันข้ามครับ 내가 죽은 나사로를 살리려고 하니까 พอเราจะทำให้ลาซาร์ที่ตายฟื้นขึ้น 불가능하게 됩니다. มันเป็นไม่ได้ครับ 안 되는 것입니다. มันไม่ได้ครับ 그래서 한계를 느끼다가 แล้วก็เลยพบกับขีดจำกัด 다 도망을 갑니다. และหนีไปกันหมด 넘어지는 것입니다. ล้มลงนั่นเองครับ 많은 사람은 내가 할 돌을 옮겨 주님보다 돌을 옮겨라고 합니다. คือเรากลับบอกให้พระองค์และย้ายหินแทนครับ 돌은 내가 옮겨야 될 일인데 หินต้องให้ฉันย้ายสิ 내가 할 것을 주님께 하라고 주님이 할 것을 내가 하려고 แต่สิ่งที่ 하니까 เราควรทำให้พระองค์ทำและสิ่งที่พระองค์ทำเอากลับทำเอง 신앙이 피곤해지는 것입니다. ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณก็เลยเหนื่อยครับ 자, 오늘 우리 또 에레미야를 보겠습니다. และในวันนี้เราจะไปดูในเยเรมีนะครับ 똑같은 일입니다. 자, 보세요. เป็นเรื่องเดียวกันนะครับไปดู 우리 นะครับ 2절을 다 같이 한번 읽어보겠습니다. เราจะลองอ่านในข้อที่2ร่วมกันนะครับ 자, 한번 띄워주세요. 2절. ครับข้อที่2ร่วมกันนะครับ 에레미야 23장 2절. เยเรมีบทที่33ข้อที่2นะครับ 이를 향하는 여호와 성취하는 여호와가 말하노라. 1 2 3 다시 시작. 자, ขอเอาใหม่นะครับขอเอาใหม่นะครับ 모든 일 항상 같은 마음, 같은 목소리, 같은 뜻을 해야 돼. ครับทุกอย่างต้องเสียงเดียวกันด้วยใจเดียวกันนะครับ 한 마음으로. ด้วยใจเดียวกันครับ 시작. 1 2 3พระเจ้าผู้ทรงสร้างแผ่นดินโลก พระเจ้าผู้ทรงปั้นแผ่นดินโลกเพื่อสถาปนาไว้ พระเยโฮวาคือพระนามของพระองค์ตรัสดังนี้ว่า 자, 우리가 하나 알아야 할 게 있습니다. มีสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้ครับ 일의 주인이 하나님 거라는 것입니다. คือเจ้าของงานคือพระเจ้าครับ 일의 주인은 하나님이 우리 것이 아니라는 것입니다. คือเจ้าของงานไม่ใช่เราครับ 자, 그럼 우리가 일의 주인은 하나님이기 때문에 하나님이 일하신다는 것이지. เจ้าของงานคือพระเจ้าเป็นผู้ทำงาน 근데 많은 사람이 일을 내가 해야 할 것으로 착각하고 있습니다. แต่คนมากมายจะเข้าใจผิดว่าเราจะต้องเป็นคนทำงาน 예.
일은 주님의 것이라는 것입니다. แต่งานเนี่ยเป็นของพระองค์ครับ 이게 주님이 일하시고 성취한다는 것입니다. พระองค์จะเป็นผู้กระทำและทำให้สำเร็จครับ 주님이 하실 일은 일을 행하고 성취하는 것입니다. สิ่งที่พระองค์ทำก็คือทำงานและทำให้สำเร็จครับ 그럼 내가 할 일은 뭐냐? งั้นสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรครับ 선포만 하는 것입니다. แค่ประกาศครับพูด 구하는 것입니다. ขอวิงวอน 저는 7년 동안 또 도고에 가서 지금 만 7년이 됐습니다. ผมไปอยู่ที่โตโกมาได้ 7 ปีแล้วครับ 저는 하나밖에 안 했어요. ผมทำแค่อย่างเดียวครับ 도하고는 세계의 중심이다. โตโกเป็นศูนย์กลางของโลก 도하고는 부자다. โตโกร่ำรวย 도하고는 주는 나라다. โตโกเป็นประเทศผู้ให้ 그러니까 이제 여러 사람이 생겼습니다. ก็มีคนมากมายเกิดขึ้นครับ 또라이나 เอ้ยคนนี้เป็นคนบ้าหรือเปล่า 말도 안 소리가 있네. พูดอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ 근데 시간 지나니까 기적이 일어나기 시작한 거야. แต่เวลาผ่านไปเกิดปาฏิหาริย์ครับ GDP가 900밖에 안 되는 도고에서 จากโตโกที่มีรายได้ต่อประเทศ 900 ดอลต่อปี 수십 개의 센터를 짓고 ได้สร้างเซ็นเตอร์หลายสิบแห่ง 학교를 짓고 ได้สร้างโรงเรียน 또 예배당이 수십 개 건축되고 แล้วก็ได้มีห้องน้ำสการเกิดขึ้นหลาย 만 หลาย 명이 ที่ 모여서 캠프를 하고 มีคนมารวมตัวกัน10,000 คนจัดแคมป์ 예. 그러니까 깜짝 놀라기 시작한 거예요. แล้วก็เริ่มตกใจกันครับ 저는 이것만 선포만 했는데 ผมแค่พูดออกไปครับ 하나님이 일을 하기 시작하는 거예요. พระเจ้าเริ่มทำงานครับ 제가 선포만 선포만. ผมที่ทำก็คือแค่ประกาศพูดออกไป 저희들이 이제 그 어려운 도고에서 땅을 샀습니다. เราก็ได้ซื้อที่ดินในโตโกที่ยากลำบากนะครับ 카메라에서 12년 동안 땅 하나도 못 샀는데 อยู่ที่แคเมรูนมา 12 ปี ไม่ได้ซื้อที่ดินสักแห่งเลยครับ 그 GDP가 900달러밖에 안 도고에서 땅을 시내 400평을 땅을 샀습니다. แต่ได้ซื้อที่ดินครับที่ในตัวเมืองโตโกเนี่ย2 ไร่ครับ 내가 봐도 기특하더라고. ผมมาดูเองก็รู้สึกว่าโอ้สุดยอดเหมือนกันครับ 여러분 안 기특합니까? ทุกท่านไม่รู้สึกว่าสุดยอดหรอครับ 땅 사기 쉽지 않아요. ค่ะซื้อที่ดินไม่ง่ายเลยนะครับ 예. 그래서 이제 박옥수 목사님 오셔가지고 แล้วอาจารย์พาก็มาครับ 자랑을 했어요. แล้วผมก็ไปอวดครับ 목사님, อาจารย์ครับ 우리가 땅을 노메 캐피탈 도시 시내에 땅을 샀습니다. พวกเราได้ซื้อที่ดินในตัวเมืองครับ 그러니까 잘했다 그런 게 아니고 อาจารย์ไม่ได้พูดว่า โอ้ยดีแล้วดีมากเลย 땅 사지 말고 땅 달라고 해라 하더라고요. อาจารย์พูดว่าอย่าซื้อที่ดินไปขอที่ดินนะ 아니 어디는 가서 땅 사라 했다가 บางประเทศบอกให้ไปซื้อ 잘했다 하다가 แล้วบอกว่าดี 도고에 와서는 แต่พอมาประเทศโตโก 땅 사지 말고 달라고 해라. ไม่ต้องไปซื้อที่ดินไปขอที่ดิน 자, 그때는 잘 몰랐어요. เพราะฉะนั้นผมไม่รู้ครับ 한번 생각해 보세요. ลองคิดดูนะครับ 지금 우리 예배당에 땅이 이 400평 땅에 있어요. คือเรามีที่ดินครับประมาณ2 ไร่อยู่ 근데 또 땅을 또 400 샀어요. 샀어. 땅을 400 또 샀어. และซื้อที่ดินอีก2 ไร่ 그러니까 그거 사가지고 뭐 하게 뭐 할 수 있어 없어요? แล้วซื้อแล้วทำอะไรได้หรือเปล่าครับ 그러니까 목사님 아신 거예요. คืออาจารย์รู้ครับ 우리가 몇천 평 되는 땅을 이제 살 것이가 안 된 걸 아신 게겠죠. รู้ว่าเราซื้อที่ดินหลาย10 ไร่อะไรอย่างนี้ไม่ได้ครับ 땅을 받는 것밖에 없다. มีแค่ทางเดียวคือต้องรับที่ 그러니까 땅을 사는 것이 이제 대적하는 거예요. 왜냐면 이제 보세요. 이것이 10년, 20년 가면 이거 땅이 앞으로 큰 일을 해야 되는데 คือการซื้อที่ดินก็กลายเป็นการต่อต้านกบฏครับ เพราะว่าผ่านไป10 ปี 20 ปีก็ต้องทำงานใหญ่ครับ 그래서 땅을 달라고 해라 한 거예요. อาจารย์ก็เลยบอกว่าไปขอที่ดิน 근데 옛날 같으면 ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ 내 생각이 다르니까 แตกต่างจากความคิดผมครับ 앞에서는 예 해놓고 ต่อหน้าจะพูดว่าครับ 뒤에 가서 내 생각을 얘기합니다. รับหลังจะพูดความคิดของผมครับ 여기도 그런 많이 있죠. ในที่นี้ก็จะมีคนแบบนี้เยอะใช่ไหมค 하나님이 รับ 말씀하시고 พระเจ้าได้พูดครับ 또 교회를 말씀하시면 พูดโดยผ่านทางคริสตจักร 앞에서는 예 했다가 ข้างหน้าตอบว่าครับ 뒤에 ครับ 가서 톡톡 오고 ข้างหลังอีกแบบหนึ่ง 여기서 책망을 딱 받으면 เมื่อเราฟังคำตักเตือนจากตรงนี้ 또 집에 가가지고 กลับบ้านไป 아내한테 막 성질 내면서 막 또 그런 남편들 있으려고 그러네. ไม่รู้มีสามีที่อารมณ์เสียใส่ภรรยาอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ 여기 카메라 이거 있습니까 여기도 그런 사람? ในที่นี้ประเทศนี้มีคนแบบนี้ไหมครับ 자매들이 아시 자매들이. ซึ่งพวกซิสเตอร์จะรู้ใช่ไหมครับ
자수. ครับยกมือหน่อยครับ 아, 있네. 또 이렇게 가- 똑같네. 미, 나가. 뭐 토보 갈래라. 귀신이나 토보인 귀신이나 거기 이 토보 저- 귀신이 똑같네. จะเป็นผีโตโกหรือผีประเทศไทยเหมือนกันเลยนะครับ 토보도 그런 사람이 있어요. ที่โตโกเองก็มีคนแบบนี้ครับ 여기서 막 톡톡 하는 거야 이제. 근데 이제 하나님이 이제 뭘 보여주자면 แต่พระเจ้าให้ได้เห็นสิ่งหนึ่ 지금까지 งครับ 내소리하는 동안 늘 맞는 같은 늘 재앙이 오더라고 재앙이. ที่ผ่านมาดูเหมือนเสียงของผมถูกต้องอยู่เสมอ แต่มันมีแต่สิ่งที่โชคร้ายเข้ามาครับ 자 여러분의 신앙한테 가장 중요한 것이 이제 내가 할 일과 하나님의 일을 정확히 구분을 해야 됩니다. สิ่งที่สำคัญของชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณคือจะต้องแยกแยะระหว่างสิ่งที่เราต้องทำกับสิ่งที่พระเจ้าต้องทำครับ 두 번째가 중요한 게 뭐냐면 이제 อันที่สองที่สำคัญก็คือ 적과 아군을 구별하는 것입니다. ต้องแยกแยะศัตรูและทหารฝ่ายเดียวกัน 우리는 영적인 전쟁을 하는데 เรากำลังทำสงครามฝ่ายจิตวิญญาณ 적군과 아군을 구별 못하면 이제 아군을 죽이기 때문에 그 사람 망하게 돼 있습니다. ถ้าเราแยกศัตรูและพวกเดียวกันไม่ได้เนี่ยคือจะฆ่าพวกเดียวกันแล้วมันจะล่มครับ 우리 신앙은 영적인 전쟁인데 ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณคือการทำสงครามระหว่าง 가장 중요한 ฝ่าย 게 จิตวิญญาณครับ 적군과 아군을 구별하는 것입니다. เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องแยกแยะระหว่างศัตรูและพวกเดียวกัน 근데 우리나라가 1950년대 북한과 전쟁을 했는데 공산주의와 คือปี 1950 ประเทศเกาหลีครับมีการทำสงครามระหว่างเหนือกับใต้ครับ 밤에 이제 백병이 붙습니다. 밤에 ตอนคืนจะมีการสู้รบกันครับ 아무것도 안 보입니다. มองอะไรไม่เห็นครับ 그럼 싸우는데 이제 แต่สู้กันครับ 적군과 아군을 어떻게 구별하냐면 น่าจะแยกแยะระหว่างศัตรูและฝ่ายเดียวกันได้ยังไงครับ 북한 군인들은 머리를 싹 밀었어요. คือทหารฝั่งเกาหลีเหนือเนี่ยจะโกนผมหมดเลยครับ 스포츠를 했습니다. แต่ทหารเกาหลีจะทำ 그래서 ตัว 백병전 하기 ทำทรง 전에 야 머리를 만져가지고 미끄러면 찔러 죽이고 คือทำทรงสปอร์ตครับคือจะมีผมอยู่บ้างครับ ถ้าจับผมดูแล้วเอาโล้นจะฆ่าเลยครับ 스포츠는 살려라. แต่ผมที่มันมีพอจะมีผมอยู่ข้างบนไว้ชีวิต 한국군이니까. เขาเป็นคนเกาหลี 그 기준점 없는 사람은 และคนที่ไม่มีผม 아무나 찔르니까 แต่คนที่ไม่มีศูนย์กลางไม่มีอะไรแบบนี้ก็จะแทงทุกคนเลยครับ 그럼 나라가 이제 망하는 거지. แล้วประเทศนั้นจะล่มครับ 아군을 죽이니까. เพราะฆ่าพวกเดียวกันครับ 자, 그러면 아군은 뭐냐? งั้นพวกเดียวกันคืออะไรครับ 적군은 뭐이고? และศัตรูคืออะไร 오늘 ครับ 여러분 신앙에서 적군과 아군을 말할 테니까. วันนี้จะพูดถึงฝ่ายศัตรูและฝ่ายเดียวกันในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้นะครับ 자, 우리 요한복음 6장 63절입니다. เราจะดูในยอห์นบทที่ 6 ข้อที่ 63 예, นะค 지금 รับ 아군이 뭔가를 설명하고 있습니다. กำลังอธิบายว่าพวกเดียวกันคืออะไรนะครับ 예, 한번 읽어봅시다. ต้องอ่านนะครับ 적군이 뭐지고 아군이 무엇인가? ศัตรูคืออะไรและพวกเดียวกันคืออะไรนะครับ 한번 읽어보세요. ครับเดี๋ยวจะอ่านนะครับวิญญาณจิตวิญญาณเป็นที่ให้มีชีวิตส่วนเนื้อหนังไม่มีประโยชน์อันใดถ้อยคำซึ่งเราได้กล่าวกับท่านทั้งหลายนั้นเป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิต 자, 성경은 뭐라면 내가 너에게 이른 말이 영이라고 말했습니다. ได้บอกพระคัมภีร์ได้บอกว่าสิ่งที่เราพูดกับเจ้าคือจิตวิญญาณ 이게 하나님이 하신 말씀이 영이라는 거예요. คือพระคำที่พระเจ้าตรัสคือจิตวิญญาณครับ 교회가 하신 말씀이 영이라는 것이지. และเสียงที่คริสตจักรตรัสพูดก็คือ 하나님이 그 จิตวิญญาณ 종에 보이지 않고는 행하심이 없다. แล้วถ้าไม่มีอะไรที่ปรากฏให้พวกใช้เห็นจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำได้ 하나님 내게 이르신 말, 교회가 이른 말이 영입니다. คือสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราสิ่งที่คริสตจักรพูดกับเราคือจิตวิญญาณค 오늘 รับ 구분을 하셔야 됩니다. เราต้องแยกแยะนะครับ 사람들은 옳으냐 그러냐 คนจะคิดแต่ว่าถูกหรือผิด 사실이냐 아니냐의 마음이 있습니다. เป็นความจริงหรือไม่มีแต่ใจกับตรงนี้ 하나님은 แต่พระเจ้า 믿음이냐 불신이냐 ความเชื่อหรือไม่เชื่อ 믿음을 축복하시고 불신을 저주하십니다. อวยพรความเชื่อและสาปแช่งความไม่เชื่อ 하나님은 영이냐 육이냐를 보십니다. พระเจ้าดูว่าจิตวิญญาณหรือไม่ 영을 축복하시고 อวยพรจิตวิญญาณ 불신을 저주합니다. และสาปแช่งไม่ความไม่เชื่อ 함이 방에 들어갔다가 아버지가 벌거벗은 보고 ฮามได้เข้าไปในห้องเห็นคุณพ่อเปลือยกาย 형들에게 사실을 이야기했습니다. และไปพูดความจริงกับพวกพี่ 꼴레꼴레 아버지가 깨먹고 있네. เฮ้ยดูพ่อสิพ่อถอดเสื้อผ้าแก้ผ้า 사실을 이야기인데 바로 저주가 임했습니다. พูดความจริงแต่ถูกแช่งสาป 함에 저도 저주가 임했습니다. ไม่ได้มีการแช่งสาปเข้ามาสู่พงศ์พันธุ์ของฮามครับ 셈과 야벳은 보기를 원치 않았습니다. แต่เชมและยาเฟตไม่ต้องการที่จะเห็น 뒤로 가서 덮어졌습니다. เดินถอยหลังไปกลบ 하나님은 불신을 저주했고 믿음을 축복하셨다는 것입니다.
และพระเจ้าสาปแช่งความไม่เชื่อและอวยพรความเชื่อ 그러면 적군은 뭐냐? 적군. งั้นฝ่ายศัตรูคืออะไรครับ 자, 아군은 하나님이 우리 이르신 말, 교회가 된 말이 아군입니다. พวกเดียวกันคือเสียงที่คริสตจักรพูดและผู้รับใช้พูดพระเจ้าพูดครับ 뭐가 적군이냐? งั้นฝ่ายศัตรูคืออะไรครับ 바로 시편 41편 9절 읽고 있습니다. คือในสดุดีบทที่ 41 ข้อที่ 9 นะครับจะอ่านนะครับ 봅시다. 맞는가? จะลองอ่านนะครับ 예. 자, 나의 신뢰하는 바, 내 떡을 먹던 나의 가까운 친구도 나를 대적하고 그 발꿈치를 들었나이다. แม้ว่าเพื่อนในอกของข้าพระองค์ผู้ซึ่งข้าพระองค์ไว้วางใจผู้รับประทานอาหารของข้าพระองค์ก็ยกส้นเท้าใส่ข้าพระองค์ 같이 밥을 먹고 같이 잠을 자는 가까운 친구가 있다는 거예요. มีเพื่อนที่กินข้าวด้วยกันนอนด้วยกันอยู่อย่างใกล้ชิด 근데 그놈이 내 친구였는데 결정된 순간 나를 대적하더란 거죠. คิดว่าเขาเป็นเพื่อนแต่สุดท้ายแล้วตอนสุดท้ายเนี่ยเขาท 무슨 รยศ 있으면 같이 밥을 먹고 ตอนอยู่ด้วยกันกินข้าวด้วยกัน 같이 교제하고 สามัคคีธรรมด้วยกัน 근데 그놈이 나를 위한 놈인 줄 알았는데 ตอนแรกคิดว่ามันเป็นคนที่ทำเพื่อฉัน 마지막에는 대적자였다는 것이. แต่ท้ายที่สุดเป็นคนที่กบฏ 이가 누구냐? เป็นคนทรยศคือใคร 내가 ครับ 신뢰하고 같이 떡을 먹던 이게 뭐냐? คือคนที่เราได้ไว้วางใจคือใครครับ 시편 52편 보겠습니다. เราจะดูในสดุดีบทที่ 52 นะครับ 네, 시편 55편. สดุดีบทที่ 55 นะครับ 시편 55편 13절입니다. ข้อที่ 13 นะครับ 그가 너로다 너의 동료 나의 동무요 나의 가까운 친구로다. 우리가 같이 재미있게 의논하며 우리와 함께하며 하나님의 집안에서 다녔도다. 예, 3절 10절 읽어봐. แต่เป็นท่านเสมอบ่าเสมอไหล่กับข้าพเจ้าเป็นเกลอของข้าพเจ้า เป็นมิตรรู้จักมักคุ้นกับข้าพเจ้า 예, 그러니까 이 원수는 적군은 바로 나의 육신이라는 것입니다. คือศัตรูคือเนื้อหนังของเรานั่น 우리는 เองครับ 육신과 대화하고 먹고 이러고 사고 서로 정처 살았습니다. เราคุยกับเนื้อหนังนอนด้วยกันกินด้วยกันอยู่กับมันครับ 근데 그게 바로 적군이었다는 것이죠. แต่นั่นคือศัตรูครับ 결정적인 순간에 대적을 합니다. ในตอนสุดท้ายสุดมันจะทรยศครับ 여러분 속에서 올라온 소리를 쓰는 순간 중간 여러분 죽습니다. คือเมื่อตอนที่เราเชื่อในความถูกต้องเมื่อตอนนั้นเราตายครับ 야곱이 이삭 앞에 갔습니다. 야곱이 이삭 앞에 갔어요. 이삭. 창세기 보면 ถ้าดูนะครับยาโคบไปหาอิสักครับ 어머니 리브가가 말했습니다. และคุณแม่เลเบค่าได้พูดครับ 너는 내가 에사라고 말해라. เธอไปพูดนะว่าเธอเป็นเอ 네가 สาว 아버지 이삭에게 너 축복을 주려고 그러는데 พ่อของเธออิสาจะอวยพร 가죽을 집을 쓰고 ได้สวมหนัง 에서의 옷을 입고 และสวมเสื้อของเอซาว 네 아버지가 에서의 복을 주려고 그러는데 แล้วพ่อของเธอจะอวยพรเอ 너 ซาว 가가지고 에사라고 เธอ 말해라. ไปหาแล้วพูดว่าเป็นเอซาวนะ 아버지가 물었습니다. พ่อถามครับ 너 누구냐? เธอเป็นใคร 아버지의 맏아들 에사입니다. บุตรหัวปีของพ่อเอซาวครับ 야 임마 목소리가 야곱 목소리가 야곱인데 แต่นี่เธอเสียงยาโคบนะ 누구야? เธอเป็นใคร 예, 저 에사입니다. อ๋อผมเอซาวครับ 그래서 축복을 받은 이야기가 나옵니다. แล้วมีเรื่องที่เขาได้รับพรครับ 야곱은 어머니가 넣어준 말만 했습니다. ยาโคบพูดแต่คำที่แม่ใส่มาให้ครับ 니보는 예수님의 그림인데 เยเบค่ากองหมายถึงพระเยซูครับ 저는 오랫동안 내 소리로 살았습니다. ที่ผ่านมาผมพูดในเสียงของผมมาตลอดครับ 만일 야곱이 이삭 앞에서 เมื่อยาโคบอยู่ต่อหน้าอิสัก 양심의 소리 한다고 เมื่อพูดในเสียงจิตใต้สำนึก 가장 거짓된 게 사람의 양심인데 คือจริง ๆ แล้วจิตใต้สำนึกเป็นสิ่งที่ล่อลวงที่สุดครับ 아버지 พ่อครับ 실은 제가요 ความจริงแล้วผมเนี่ย 야곱이에요. เป็นยาโคบนะครับ 그럼 저주가 옵니다. งั้นการสาปแช่งจะมาครับ 많은 사람이 거짓된 자기 양심 소리 합니다. คนมากมายจะพูดถึงเสียงจิตใต้สำนึกที่ล่อลวงครับ 여보 คุณ 아내가 묻습니다. ภรรยาถามครับ 여보 คุณ 진짜 나 예뻐? 아내가 묻는 거야. 아내가 남편에게 묻습니다. ภรรยาถามสามีครับ 여보 진짜 나 예뻐? อ๋อฉันสวยจริงไหม 그럼 뭐라고 했습니까? งั้นต้องตอบว่าอะไรครับ 우리 캐나다 거 기도하신 장로님 เมื่อสักครู่ผู้ปกครอง อ่าใน แคนาดา คำสั่ง ที่อธิษฐาน 여보 ไป 나 ครับ 이뻐? ภรรยาถามครับ คุณฉันสวยไหม 어떻게 말합니까? ตอบว่าอะไรครับ 이렇게 해야 돼. ต้องตอบอย่างนี้ครับ 양심의 소리 한다고 พูดเสียงจิตใต้สำนึกไป 그게 얼굴이냐? นั่นเหรอหน้าตา
หน้าคน 나는 거짓말 못해. อ๋อฉันโกหกไม่เป็นหรอก 나는 거짓말 ฉันโก 못해. หกไม่ได้ 나는 마음에 진솔해. ฉันต้องพูดอย่างใจจริง 너무 안 예뻐요. 좀 부족해. ไม่ได้สวยนะ แต่ก็ยังก็พอโอเคแหละ 그럼 그때부터 이제 인생이 괴로워지기 ตั้งแต่ 시작해요. ตอนนั้นชีวิตจะทุกข์ครับ 여러분, 그 소리하면 절대 안 돼. ห้ามพูดเสียงนั้นเด็ดขาดครับ 이쁘고 안 이쁘고 중요한 게 아니라니까. สวยไม่สำคัญครับ 우리는 뭘 소리 하냐면, แต่ต้องพูดเสียงอะไรครับ 당신 최고야. อ๋อคุณเยี่ยมที่สุดเลย 당신 만약에 행운이야. คุณเนี่ยเป็นโชคของฉัน 베스트. 여러분 내가 막 가면 막 둥둥해. 두근두근해. คืออ๋อเมื่อเจอหน้าคุณแล้วจิตใจของฉันเนี่ยเต้นอยู่เสมอเลย 믿음 소리 해야 되지. ต้องพูดเสียงแห่งความเชื่อครับ 성경 말씀인 소리 해야지. ต้องพูดในสิ่งที่อยู่ในพระคัมภีร์ 하나님 말씀은 네 안에는 해랑스러운 암사슴 같다고 성경 말씀이니까 ในพระคัมภีร์บอกว่าภรรยาของเจ้าเนี่ยเหมือนกวางตัวเมียที่น่า 내가 보는 게 รัก 중요한 게 아니고 내 소리면 죽어요. สิ่งที่เรามองเห็นไม่สำคัญครับเพราะว่า 하나님이 เสียงตัวเองจะตายครับ 네 안에는 사랑스러운 암사슴 같다. อ๋อภรรยาเหมือนกวางตัวเมียที่น่ารักสวย 내가 이걸 이야기하지 말고 ๆจะพูดตรงนี้ครับ 이 최고야. คือคุณเยี่ยมที่สุดเลย เป็นกวางตัวเมีย 이야기해. พูดอย่างนี้ครับ 그럼 밥상이 막히고 แล้วกับข้าวจะเปลี่ยน 모든 게 ทุก 행복해지는데 อย่างจะมีความสุขครับ 지소리하면 แต่พูดเสียงตัวเอง 재앙이 오고 저주가 오기 시작합니다. จะมีภัยเข้ามาครับ แล้วเริ่มมีการสาปแช่งเข้ามา 하나님이 넣어준 말만 해야 돼. มันต้องพูดแต่เสียงที่พระเจ้าใส่ให้ครับ 교회가 넣어준 말만 해야 돼. พูดแต่เสียงที่โบสถ์ใส่ให้ครับ 내 소리는 저주가 오는 거예요. ถ้าพูดเสียงตัวเองจะมีการสาปแช่งเข้ามาครับ 그래서 저는 교회가 넣어줘서 했어요. ผมก็เลยพูดในเสียงที่โบสถ์ใส่ให้ครับ 교회 돌아와서 มาที่โบสถ์ 야 하나님 종이 땅 사지 말고 달라고 한다. 달라고 해라. พระเจ้าพระเจ้าบอกอย่าซื้อที่ดินให้ขอ 근데 마귀가 한 명 있더라고요. แต่มีมารอยู่ตัวหนึ่งครับ 우리 교회 목사님 중에 한 분이 มีอาจารย์ในคริสตจักรของเราคนท่านหนึ่งครับ 분명히 선포를 했는데 ทางนั้นที่ประกาศเป็นไปแล้วครับ 자기 소리 하기 시작. 자기 소리. แต่เริ่มพูดเสียงของตัวเองครับ 목사님 อาจารย์ 여기 400평 좋은 땅 나왔는데 อ๋อที่นี่เนี่ยมีที่ดินประมาณ8 ไร่ที่ดีมากเลย 삽시다. ซื้อกันเถอะ 야 새끼야. นี่เธอ 내가 말했잖아. ฉันพูดไปแล้วนี่ 하나님 종이 많잖아. พระเจ้าพระเจ้าพูดแล้วนี่ 하지 말고 달라고 그랬잖아. อย่าซื้อให้ขอ 왜 너 네 소리 하고 있어? ถ้าได้พูดเสียงของเธอ 또 자기가 사는 것도 아니에요. เขาไม่ได้เป็นคนซื้อด้วยนะครับ 난 돈 달라는 거죠. มาขอเงินจากผมนั่นเองครับ 그래서 야, 너 감각이 없는 거예요. นี่เธอไม่มีประสาทสัมผัสเลยนะ ไม่รู้สึกอะไรเลยนะ 그래서 지금 성격이 다시 들어와서 훈련받고 있어요. ตอนนี้เขาเข้าไปได้รับการฝึกใหม่อยู่ที่เกาหลีครับ 마귀 소리 하고 있으니까. เพราะเสียงพูดเสียงอะไรครับ 내가 네가 이름만 영이라고 했는데 คือได้บอกว่าสิ่งที่พระเจ้าพูดคือฝ่ายจิตวิญญาณครับ 자기 소리 하고 있는 거라. แต่พูดเสียงตัวเองครับ 그래서 이제 야, 네 소리 하면 죽는다. ถ้าพูดเสียงของเธอตาย 제가 นะ 교회에서 뭘 배웠냐면 สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากคริสตจักรก็คือ 자, 적군과 아군을 정확히 구별한 후부터 หลังจากที่ได้แยกแยะฝ่ายศัตรูและฝ่ายพวกเดียวกันอย่างชัดเจ 내 น 인생에 너무 평안하고 มีสันติสุขเข้ามาในชีวิต แล้ว มาก มัน ครับ เกี่ยวกันเหรอ และมีพระพรเข้ามาครับ 어떠한 내 소리에서요. ที่ผ่านมาผมพูดเสียงของตัวเองมาเป็นเวลานานครับ 내 잘난 거 내 맞는 거 했는데 คือก็มีความดีความฉลาดของผมครับ 자꾸 재앙이 오는 거다. แต่พูดออกไปแต่มีภัยเข้ามาเรื่อยๆ 아, 내 소리 틀렸구나. อ๋อเสียงของผมมันผิดนี่เอง 그때부터 이제 교회가 넣어준 말 있어요. ตั้งแต่ตอนนั้นพูดเสียงที่คริสตจักรใส่ให้ครับ 다른 소리들은 죽는다. ถ้าพูดเสียงอื่นตาย 여러분 성경은 뭘 말하냐면 พระคัมภีร์พูดอะไรครับ 심령이 가난하고 하나님의 말씀에서 떠난 사람을 돌아오신다고 했습니다. ผู้ที่ขัดสนฝ่ายจิตวิญญาณครับเป็นได้รับพระพรเป็นสุขครับ 이게 무슨 말입니까? หมายความว่าอะไรครับ 그 말씀에 생명이 있다는 거예요. คือในพระคำมีชี 그 วิตครับ 말씀이 여러분 죽고 사는 결정한다는 거예요. พระคำนั้นจะตัดสินว่าเราจะรอดหรือตายครับ 말씀에 내 생명을 거는 거예요. เราได้เสี่ยงชีวิตกับพระคำครับ 땅 사지 말고 달라고 해라. อย่าซื้อที่ดินไปขอ 여기에 목숨을 걸었습니다. เสี่ยงชีวิตกับตรงนี้ครับ 저도 눈이 있습니다. ผมเองก็มีตานะครับ 많은 게 보입니다. เห็นสิ่งมากมาย 생각이 올라옵니다. มีความคิดมากมายเกิดขึ้น 이거 들으면 큰일 나. ถ้าฟังมันเกิดเรื่องใหญ่แน่ 어제 말했던 죄는 독이다 그런 것처럼 เหมือนกับที่พูดเมื่อวานว่าบาปคือพิษ 알코올은 독이다. แอลกอฮอล์คือพิษ 다시 시작. 알코올은 독이다. พูดตามนะครับแอลกอฮอล์คือพิษ 교육은 독이다. ยาเสพติดคือพิษ 내 아내를 제한 내 아내나 남편을 제한 모든 놈은 너무나 너는 독이다. นอกจากสามีและภรรยาของฉันเป็นพิษทุกคน 크게 พูดเสียงดังๆครับ 크게 พูดเสียงดังๆครับ 이
이거 날마다 외쳐야 돼요. ต้องพูดทุกวันครับ 내 아내를 제외한 모든 여성은 적이다. 독이다. นอกจากภรรยาของฉันแล้วผู้หญิงทุกคนคือพิษ 내 남편을 제외한 모든 보이는 독이다. นอกจากสามีของฉันแล้วทุกคนคือพิษ 이걸 계속 하지 않으면 여러분 재앙이 옵니다. ถ้าไม่ทำทุกวันนะครับจะมีภัยเข้ามาหาครับ 네. 그래서 계속 이거 외쳤죠. ผมก็เลยตะโกนเรื่องนี้สิ่งนี้ตลอดเลยครับ 3년 외치니까 พูดไป3 ปี 자 계속 모일 때마다 선포했어요. คือทุกครั้งที่มีประชุมพูดตลอดเลยครับ 하나님 종이 땅 사지 말고 달라고 한다. พระเจ้าพระเจ้าบอกว่าอย่าซื้อที่ดินให้ขอ 땅 달라고 너 줍니까? ขอแล้วจะมีคนให้เหรอครับ 안 줘요. ไม่ให้ครับ 다 이제 안 주니까 막 길을 빠지고 아이고 이제 1년 지났어요. 2년 지났어요. พอไม่มีใครให้ก็ทุกคนก็เศร้ากันหมดแล้วผ่านไป1 ปีครับ 틈만 모이면 서 있게 모이면 어머요. 땅 사지 말고 하나님 종이 달라고 했다. แต่มีเวลาเมื่อไหร่ก็บอกว่าอย่าซื้อที่ดินให้ขอ 땅 달라고 해라. ไปขอที่ดิน 그럼 다 준비해놨다. เตรียมไว้หมดแล้ว 근데 2년간 아무도 땅 안 줘요. แต่เป็นเวลา2 ปีไม่มีใครให้ครับ 2년이 됐는데 พอถึง2 ปี 한 사역자가 그 말씀을 계속 받았어요. มีผู้รับใช้คนหนึ่งที่รับคำนี้ตลอดครับ 이제 라디오 방송 설교로 나서 ตอนหลังที่มีการเทศนาธรรมทางโทรทัศน์ 사장에게 말했습니다. ก็บอกกับประธานท่านนั้นครับ 하나님 종이 땅 사지 말고 달라고 했는데 พระเจ้าพระเจ้าได้บอกว่าอย่าซื้อที่ดินให้ขอ 비디오 한번 보여주면 좋겠네. 땅 그 비디오 있냐? 여기 있어. มีรูปที่ดินใช่ไหมครับ 한번 보여줘 보세요. ให้ดูหน่อยครับ 예, 보여줘 보세요. 자, 했는데 예, 계속 또 ครับ 돌려봐요. ดูเรื่อยๆเปิดเรื่อยๆเลยครับ 돌려. 자, 이게 지금 3년 동안 일어난 기적입니다. 다 보세요. นี่คือปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น 다 지은 3 ปีนั้นนะครับ 거다. 예. 좀 닦아. 그냥 얘기하지 뭐. 예, 한번 보세요. ครับลองดูนะครับ 다 지방이 다 진 겁니다. 이게 다. นี่คือที่ต่างจังหวัดหมดเลยนะครับที่สร้างนะครับ 천천히. ช้ากว่านี้นิดนึงครับ 학교입니다. นี่คือโรงเรียนครับ 학교. โรงเรียนนะครับ 중학교. 이제 또 มอต้นโรง 또 เรียนมอ 아주 ต้น 시골 또 학교입니다. 이거 อันนี้ก็โรง 학교입니다. เรียนอีกที่หนึ่งนะครับที่อยู่ชนบท 학교 มาก 시작했습니다. นะครับเราเริ่มโรงเรียน 1헥타 씁니다. 1 เฮกเตอร์นะครับประมาณ6 ไร่ใช่ไหมครับ 15헥타입니다. อันนี้ จ้ะ 15 เฮกเตอร์นะครับ 이번 연말까지 100개 땅을 얻는 것입니다. 다 지금. คือนี่คือเราได้รับที่ดินมาหมดเลยนะครับ 여기 있는 동안에도 땅이 2개 좀 왔습니다. 2개. ตอนที่ผมอยู่ที่ประเทศไทยก็ได้มาอีก2 ที่แล้วครับ 여기 ที่ดิน 집회하는 동안 땅이 2개 저희들이 ตอนจัดงานอบ 얻었어요. รมที่นี่ครับได้มา2 ที่ครับ 저는 뭘만 했냐? สิ่งที่ผมทำแค่อะไรครับ 선포. ประกาศครับ 땅 달라고 해라. 하나님 종이 땅 사면 달라고 했다. ไปขอที่ดินพระเจ้าพระเจ้าบอกให้ไปขอ 그래서 이제 그 목사가 이제 이야기를 하니까 แล้วเมื่ออาจารย์คนนั้นรับ 그 방송 사장이 시장이 땅 달라면 안 준다. แล้วประธานคือสถานีโทรทัศน์บอกว่าอ้าวขอแล้วไม่ให้เหรอ 그 내 친구인데 อ้าวเขาเป็นเพื่อนฉัน 내가 전화해줄게. แล้วฉันโทรไปให้ 전화해가 방송 사장이 시장에 전화해가지고 แล้วประธานสถานีโทรทัศน์เนี่ย 친구 โทรไปหา 아예 참 좋은 단체인데 โทรไปหาผู้ว่าครับแล้วก็บอกว่า 청소년들을 변화시키고 ไอเว็บเป็นองค์กรที่ดีนะเปลี่ยนแปลงเยาวชน 땅 ด้วย 줘가지고 센터 지켜라. ให้ที่ดินแล้วให้สร้างศูนย์สิ 그래가지고 1헥타를 줬습니다. ก็เลยให้มา1 เฮกเตอร์6 ไร่ครับ 그래서 지금 센터를 지금 짓고 แล้ว 있습니다. ตอนนี้กำลังสร้างศูนย์อยู่ที่นั่นครับ 저는 선포만 했어요. ผมแค่ประกาศครับ 그때부터 계속 주기 시작한 ตั้ง 것이죠. แต่ตอนนั้นให้เรื่อยๆเลยครับ 한 사람 믿음에 경험하니까 พอมีคนหนึงไปด้วยความเชื่อ 듣고 와서 계속 이야기해가지고 เมื่อฟังแล้วพูดเรื่อยๆครับ 이제 어떤 사람은 제2도시는 1.5헥타, แล้วก็มีเมืองที่2ที่ใหญ่ที่อันดับ2เนี่ย 수양간 1.5 เฮกเตอร์ 15헥타,
แล้วก็หออบรม15เฮกเตอร์ 그다음 또이두 번째 이렉타 แล้วที่สาม 계속 1เฮกเตอร์2เฮกเตอร์มาเรื่อยๆครับ 이제 딱 하나 남았는데 ตอนนี้เหลือแค่ที่เดียวครับ 이 노메 캐피탈 시내에 이제 3,500평 땅을 지금 이제 장관 사인을 기다리고 있습니다. ตอนนี้กำลังรอลายเซ็นของรัฐมนตรีครับที่ในตัวเมืองเนี่ยประมาณ 그래서 이제 마지막 퍼즐이 하나 깨져야지. 마지막 퍼즐 남았어. ครับประมาณ10กว่าไร่ครับตอนนี้เหลือแค่จิ๊กซอว์ส่วนสุดท้ายครับ 그래서 이제 프로젝트가 저희들이 2025년 연말까지 이제 100개 건물을 시작하는 것입니다. 지금 50개 졌는데 แล้วจนถึงท้ายปีเราจะสร้างโบสถ์100แห่งครับตอนนี้สร้างมาได้50แห่งแล้วครับ 땅을 50개 또 얻어야 돼요. ต้องได้รับที่ดินเพิ่มอีก50ที่ครับ 선포만 했다는 것이죠. ผมแค่ประกาศครับ 자, 오늘 일이 뭡니까? 자, ครับเรื่องในวันนี้คืออะไรครับ 자 오늘 뭘 말하고 있습니까? สิ่งที่กองพูดในวันนี้คืออะไรครับ 성경은 뭐라냐면 พระคัมภีร์ได้พูดว่า 일을 행하신 여호와 성취가 말한다. ได้บอกว่าพระเจ้าผู้ทำงานครับจะทำให้สำเร็จครับ 일은 하나님 것이다. งานเป็นของพระเจ้า 하나님이 행하고 พระ 성취한다. เจ้าต้องทำถึงจะสำเร็จครับ 넌 부르짖기만 해라. เธอก็แค่พูดออกไป 내가 응답할 거 แล้วฉันจะทำตาม 그거 ฉันได้ฟังแล้ว 비밀한 일을 네게 보인다는 것입니다. แล้วจะได้ให้เธอเห็น 자, 그래서 이제 어떻게 우리가 이게 이런 날마다 기적을 경험하는 4차원의 삶을 살 수 있냐, 영 믿음 삶을 살 수 있냐? ทำยังไงเราถึงจะสามารถใช้ชีวิตใน4มิติที่มันมีเกิดปาฏิหาริย์ได้ 그걸 설명하겠습니다. ครั้งนี้จะพูดนะครับ 창세기 1장 2절에 보겠습니다. 2절 3절. แล้วจะดูในปฐมกาลบทที่1นะครับข้อที่3นะครับ 1장 2절 3절. ในปฐมกาลบทที่1ข้อที่2และ3นะครับ แผ่นดินก็ว่างเปล่าความมืดอยู่เหนือน้ำและพระวิญญาณของพระเจ้าปกอยู่เหนือน้ำนั้น พระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่างความสว่างก็เกิดขึ้น 자, 이 하나님의 세상을 창조한 모습을 설명하고 있습니다. กำลังอธิบายถึงสภาพที่พระเจ้าสร้างโลกครับ 자, 이 땅은 창조란 것은 영혼 세계에서 이 물질 세계를 분리해낸 걸 창조하고 영혼 세계에서 유한 세계를 베어내다. 그래서 있었으니 그것을 창조라고 말합니다. การสร้างก็คือการได้นำในโลกที่มันไม่มีให้มาอยู่ในโลกที่มีคือได้แยกส่วนที่ในโลกที่ไม่มีเนี่ยมาอยู่ในเป็นโลกที่มีครับ 이 땅은 유한 세계입니다. คือแผ่นดินนี้คือเป็นโลกที่มีครับ 시작이 มีตัวตน 있고 시작이 있고 끝이 있습니다. มีจุดเริ่มต้นและมีจุดจบ 자, 우리 지금 물질 세계에 살고 있는데 เราอาศัยอยู่ในโลกที่เห็นพวกมีสรรพสิ่ง 자, 이 물질 이 세계는 땅의 혼돈과 고강하고 흑암의 기품이 있다고 했습니다. แต่แผ่นดินนี้ว่างเปล่าความมืดอยู่ในน้ำนั้น และมีความวุ่นวาย 자, 무슨 모든 게 파괴되어 있습니다. ทุกอย่างมันเละหมดเลยครับถูกทำลาย 근데 하나님의 신은 수면에 운행하고 있다고 했습니다. แต่ได้บอกว่ามีวิญญาณของพระเจ้าปกอยู่เหนือน้ 눈에 안 보이는 하나님의 실제 성령이 있다는 것입니다. ำคือมีพระวิญญาณของพระเจ้าที่มองไม่เห็นด้วยตาเนี่ยอยู่ตรงนั้นครับ 성령이 이 땅에 임재하고 있습니다. มีพระวิญญาณเนี่ยอยู่บนแผ่นดินนี้ครับ 눈에 안 보이는 실체 สิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตา 4차원에서 보이지 않는데 자 ด้วย3มิติมองไม่เห็นครับ 성령을 성경에는 바람으로 표현했는데 คือในพระคัมภีร์จะอธิบายถึงวิญญาณนี้ว่าเป็นเหมือนลมครับ 성령은 이 만물에 만물과 충만하고 있습니다. และพระวิญญาณนี้ปกครองเต็มอยู่ในแผ่นดิ 땅이 น 혼돈과 공허한 이 땅에 내 하나님이 이렇게 덮고 있습니다. ในแผ่นดินที่ว่างเปล่านี้มีความมืดอยู่นี้มีวิญญาณของพระองค์อยู่ตรงนั้นครับ 자, 여러분 이 안에 전기가 또 와 있는데 ในนี้ในห้องนี้มีไฟฟ้าครับ 스위치를 탁 넣을 때 เมื่อตอนที่เปิดสวิตช์ 입안에 빛이 와서 탁 모두 어둠을 물러게 합니다. มันจะมีไฟเกิดขึ้นและทำให้ความมืดออกหายไปหมดครับ 전기가 이 건물에 와 있지만은 ถึงจะมีไฟฟ้าในตึกนี้ 스위치를 꺼버리면 아무 소용 없습니다. แต่ถ้าปิดสวิตช์ไม่มีประโยชน์อะไรครับ 스위치를 끌 때 기적이 일어납니다. แต่เมื่อเปิดสวิตช์จะเกิดปาฏิหาริย์ครับ 자, 이 땅이 혼돈과 공허하고 흑암이 있는데 คือแผ่นดินนี้มีความมืดและความว่างเปล่า 하나님 신의 수면에 운행하고 있습니다. แต่มีวิญญาณของพระเจ้าเนี่ยคืออยู่บนเหนือ 성령이 น้ำนะ 창조이 하나님 여기 덮고 있습니다. มีวิญญาณของพระเจ้าเนี่ยปกครองแผ่นดินนี้ 여기에 하나님 신의 충만에 차 있습니다. แล้วก็เต็มไปด้วยพระวิญญาณนี้ครับ 언제 성령이 일을 시작합니까? แล้วเมื่อไหร่ครับที่พระวิญญาณจะทำงานจะเริ่มทำงาน 말씀해 보세요. ลองพูดหน่อยครับ 3절. ข้อที่3ครับ Let there be light. 빛이 있으라 하심에 จงเกิดความสว่าง 빛
빛이 있으라 하심에 ตรัสว่าจงเกิดความสว่าง 하나님이 어떻게 세상을 창조하십니까? พระเจ้าสร้างโลกยังไงครับ 언제 기적이 일어납니까? จะเกิดปาฏิหาริย์เมื่อไหร่ครับ 빛이 있으라. จงเกิดความสว่าง 하나님의 말씀을 선포하니까 เมื่อพูดพระคำของพระเจ้าออกไป 그때부터 성령이 일해서 ตั้งแต่ตอนนั้นพระวิญญาณทำงาน 이 땅을 모두 정리하고 아린자했습니다. และจัดเรียงในโลกแผ่นดินนี้ทั้งหมดเลย 성령이 일을 하기 시작했습니다. พระวิญญาณเริ่มทำงานครับ 4차원 세계는 보이지 않는 세계입니다. โลกสี่มิติเป็นโลกที่มองไม่เห็นครับ 형체가 없지만은 ถึงแม้จะไม่มีตัวตน 말씀이 선포할 때 일을 했습니다. แต่เมื่อพระคำได้ตรัสออกไปได้ทำงานครับ 예. 여러분 일을 행하신 여호와 พระเจ้าผู้ทรงทำงาน 성천 여호와가 พระ 말한다. เจ้าผู้ทรงได้ออกผลได้พูดครับ 너는 선포만 해라. แค่เราพูดออกไป 너는 부르짖으라. แค่เธอตะโกนออกไป 내가 응답하였고 และฉันจะรับคำนั้น 그리고 비밀한 일을 네게 보이리라. แล้วจะให้เห็นเคล็ดลับความลับในนั้น 우리는 하나님의 형상대로 지음을 받은 사람들입니다. เราเป็นผู้ที่ถูกสร้างขึ้นมาตามพระฉายาของพระเจ้าครับ 하나님 똑같이 일하십니다. พระเจ้าทำงานแบบเดียวกันครับ 하나님은 창조의 영이십니다. และพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งผู้สร้างครับ 우리 하나님을 인정하고 환영할 때 모셔질 때 เมื่อตอนที่เราได้เชื่อและตอนที่เราได้ปฏิบัติพระเจ้านี้ 하나님이 일하기 시작하십니다. พระเจ้าเริ่มทำงานครับ 빛이 있었으니 빛이 있었습니다. เมื่อบอกว่าจงเกิดความสว่างความสว่างก็เกิดขึ้น 성령은 우리의 기도를 따라서 일하십니다. พระวิญญาณทำงานตามคำอธิษฐานของเราครับ 성령이 운행하시다가 คือพระวิญญาณเนี่ยก็อยู่เหนือน้ำนั้นครับ 우리가 선포를 하면 แต่เมื่อเราได้พูดออกไป 하나님 구하면 และขอกับพระเจ้า 일로 하나님의 오심이 일하십니다. และตั้งแต่ตอนนั้นพระเจ้าทำงานครับ 성령 우리가 기도하기를 원하십니다. พระวิญญาณต้องการให้เราอธิษฐาน 우리가 선포하기를 합니다. ต้องการที่จะให้เราพูดประกาศออกไป 일하신 여호와 성취한 내가 말한다. พระเจ้าผู้ทรงทำงานได้พูดกับเราครับ 내게 부르짖으라. จงขอกับเรา 그럼 내가 응답하였고 แล้วเราได้ตอบรับแล้ว 그거 비밀한 일을 보인다고 했습니다. และจะให้เห็นเคล็ดลับและความลับ 자, 우리가 어떻게 해야 됩니까? งั้นเราต้องทำยังไงครับ 성령이 우리 속에 역사하기 위해서는 เพื่อพระวิญญาณจะทำงาน 우리가 해야 되겠습니다. มีสิ่งที่เราต้องทำครับ 이 눈에 보이는 이 모든 현실들은 คือสิ่งที่เราเห็นด้วยตาทั้งหมด 눈에 보이는 이 강세상은 ธรรมะที่เราเห็นด้วยตา 스스로 나온 것이 아닙니다. มันไม่ได้เกิดขึ้นมาเอง 눈에 보이는 모든 것들은 ทุกอย่างที่เราเห็น 원래 생각 속에 있던 것이었어요. มันอยู่ในความคิดเราครับ 꿈 속에 있었던 것입니다. อยู่ในความฝันครับ 믿음 속에 있었던 อ 것입니다. ยู่ในความเชื่อครับ 이것이 형체를 입고 나온 것입니다. และมันได้เป็นตัวตนและปรากฏให้เห็นครับ 성령이 역사하시지만은 ถึงพระวิญญาณทำงาน พระวิญญาณจะทำงาน 우리 속에 가득한 것이 마음에 나오게 되어 있습니다. คือสิ่งที่เต็มอยู่ในใจของเราจะปรากฏออกมาให้เราเห็น 성령이 우리가 역사하시지만은 ถึงพระวิญญาณทำงาน 말씀으로 선포할 때 일한 것처럼 แต่ทำงานเมื่อตอนที่เราพูดออกไป เช่นเดียวกั 우리 น 속에 가득한 것을 통해 나타나십니다. จะปรากฏออกมาโดยสิ่งที่เต็มอยู่ในใจของเราครับ 누가복음 6장 45절. ในลูกาบทที่ 6 ข้อที่ 40 45 절 예, 45 ครับ 한번 읽어봅시다. 저 롱 안 둬요, 무슨 나가. 말인가? เป็นพระคำอะไร 여러분 นะ 마음 안에 무엇을 쌓고 있습니까? เรากำลังเก็บอะไรไว้ในใจของเรานะครับ 제가 계속 땅 사람 달라고 계속 이야기를 했습니다. ผมพูดเรื่อยๆครับ ขอที่ดินขอที่ดิน 그러니까 때가 되니까 기적이 일어나기 시작했습니다. แล้วเมื่อถึงเวลาก็ได้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นครับ 여러분이 계속 입으로 말씀을 지킬 때 반복할 때 เมื่อตอนที่เราได้พูดออกไปแล้วรักษาเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆซ้ำไปเรื่อย 마음에 쌓이게 되고 ๆมันจะเริ่มเก็บสะสมในใจ 믿음이 일어나면 และเมื่อเกิดความเชื่อ 선포를 하세요. ให้พูดออกไปครับ 그럼 성령이 믿음대로 일하기 시작하십니다. และพระวิญญาณทำงานตามความเชื่อครับ 성령이 일하기 시작합니다. และพระวิญญาณจะเริ่มทำงานครับ 누가복음 45절. 누가복음 6장 45절 보겠습니다. จะดูในลูกาบทที่ 6 ข้อที่ 45 นะครับ คนดีก็ย่อมเอาของดีออกจากคลังดีแห่งจิตใจของตน และคนชั่วก็ย่อมเอาของชั่วจากคลังชั่วแห่งใจของตน ด้วยใจเต็มด้วยอะไรปากก็พูดออกมาอย่างนั้น 선한 사람은 마음에 쌓은 선을 내고 악한 자는 그 쌓은 악에서 악을 내나니 ได้บอกว่าคนดีย่อมเอาของดีออกจากคลังดีแห่งจิตใจของตน และคนชั่วย่อมเอาของชั่วออกจากคลังชั่วแห่งใจของตน 마음에 가득한 것이 나오는 것입니다. และสิ่งที่เต็มจะออกมาครับ 여러분 속에 무엇을 채우고 있습니까? และในใจเรากำลังใส่อะไรให้เต็มล่ะครับ 말씀을 채우면 말씀이 나오고 ถ้าใส่พระคำให้เต็มจะมีพระคำออกมา 불신한 사단의 생각이 없으면 사단의 생각이 나옵니다. แต่ถ้าใส่ความคิดที่ไม่เชื่อของมารเข้าไป 오늘 จะมี 계속해서 우리 귀에 반복에 에워들려줍니다. ความไม่เชื่อออกมาครับเราต้อง 믿음의 ท่อง 소망을 เรื่อยๆครับ ให้
มีความหวังและความเชื่อ 무엇을 믿고 무엇을 말하고 있습니까? เราเชื่ออะไรและพูดอะไรอยู่ครับ 사람들은 안 된다고 합니다. ผู้คนพูดว่าไม่ได้ 그러나 여러분 믿고 말하고 꿈꾸면 แต่เมื่อเราเชื่อและพูดและย้ายจิตใจไป 그대로 됩니다. จะเป็นอย่างนั้นครับ 자, 주님 뭐라고 말합니까? พระองค์พูดว่าอะไรครับ 돌을 옮겨 놓으라. ย้ายหินออก 마다는 말합니다. มาทาพูดครับ 예수님, 죽은 지 나흘이 돼서 썩은 냄새가 납니다. พระองค์ตายมา3 วันแล้วเน่าและเหม็น 주님은 또 뭐라고 합니까? พระองค์พูดว่าอะไรอีกครับ 네가 내 말을 믿으면 하나님의 영광을 본다고 말합니다. ถ้าเจ้าเชื่อคำของฉันจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า 많은 사람들은 나사로가 살 수 없다고 말합니다. คนมากมายพูดว่าลาซารัสไม่สามารถฟื้นได้ 안 된다고 말합니다. พูดว่าไม่ได้ 많은 사람들은 คนมากมาย 도와 세계 중심이 안 된다고 말합니다. พูดว่าโตโกไม่ใช่ศูนย์กลางของโลก 말도 안 되는 소리 하지 말라고 말합니다. และพูดว่าอย่าพูดอะไรที่เป็นไปไม่ได้เลย 또 비웃는 사람도 있습니다. และมีคนที่หัวเราะเยาะครับ 주님은 말합니다. แต่พระองค์พูดครับ 네가 내 말을 믿으면 เมื่อเจ้าเชื่อคำของเรา 네가 믿음을 가지면 ถ้าเจ้ามีความเชื่อ 역사한다는 거예요. จะทำงานครับ 사람은 다 안 된다고 하는데 ทุกคนบอกว่าไม่ได้ 제가 믿음을 가졌습니다. แต่ผมมีความเชื่อครับ 도는 세계의 중심이다. โตโกเป็นศูนย์กลางของโลก 네가 믿음을 가지면 ถ้าเธอมีความเชื่อ 내 말을 믿으면 ถ้าเธอเชื่อคำของเรา 하나님의 영광을 본다는 거예요. จะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า 하나님이 역사한다는 거예요. และพระเจ้าจะทำงานนั่นเองครับ 하나님은 그대로 된다는 거예요. และจะเป็นอย่างนั้นครับ 오늘 여러분이 하나님의 역사를 봤습니다. วันนี้ทุกท่านได้เห็นการทำงานของพระเจ้าครับ 여러분 사람들이 안 된다고 할지라도 ถึงผู้คนจะบอกว่าไม่ได้ 눈에 보이는 건 없어도 ถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรที่เราเห็นด้วยตา 눈에 만져진 거 없고 และไม่มีอะไรที่สัมผัสได้ 아무 증거 없어도 ไม่มีหลักฐานอะไร 여러분 믿음을 가지면 แต่เมื่อเรามีความเชื่อ 믿음대로 됩니다. จะเป็นไปตามความเชื่อครับ 여러분 아멘 해야 돼. 뭔 말도 해. ท่านต้องอาเมนสิครับกำลังทำอะไรอยู่ล่ะครับ 이런 양반들 봤나? 무슨 아멘 하지. 이 정도 있으면 자 아멘 해야 되는데 매 하고 있네. 다시 ต้องพูดว่าต้องเอาใหม่นะครับ ต้องพูดอาเมนสิครับ 사람은 다 안 된다고 해도 ถึงต่อให้ทุกคนจะบอกว่าไม่ได้ 눈에 보이는 거 없고 ไม่มีอะไรที่เห็นด้วยตา 아무 증거 없고 ไม่มีหลักฐานอะไร 만지는 거 없어도 จับต้องอะไรไม่ได้ 여러분 믿음을 가지면 แต่ถ้าทุกท่านมีความเชื่อ 하나님 역사하신다는 것입니다. พระเจ้าทรงทำงานครับ 아멘. 내가 지금 수많은 불행한 조건이 많습니다. 문제가 많습니다. เรามีสถานการณ์ที่โชคร้ายและไม่มีปัญหาเย 돈 อะมาก 문제, 직장 문제 많은 문제가 있는데 ปัญหาเรื่องเงินที่ทำงานมีปัญหาเยอะมาก 여러분이 믿음을 가지면 แต่ถ้าเรามีความเชื่อ 그래도 됩니다. มันจะเป็นตามนั้นครับ 나는 행복하다. ฉันมีความสุข 나는 기쁘다 그러면 ฉันมีความเป็นปีถ้าพูดอย่างนั้น 행복해집니다. จะมีความสุขขึ้นครับ 기뻐집니다. จะมีความเป็นปีครับ 그대로 됩니다. จะเป็นอย่างนั้นครับ 아멘. 미적한 토고에 가가지고 ผมไปที่โตโก 눈에 보이면 다 부정적인 것밖에 없어요. คือสิ่งที่เห็นมีแต่เห็นในแง่ลบหมดเลยครับ 근데 종의 말씀을 따라서 교회에 넣어준 말 แต่พูดตามเสียงที่ผู้รับใช้ใส่ให้ 오는 세계 ตามที่จับ 중심으로 โตโกเป็นศูนย์กลางของโลกร่ำรวย 부자가 이걸 계속 외치기 เป็ 시작했습니다. นประเทศผู้ให้และตะโกนพูดเรื่องนี้เรื่อย 믿음을 가지니까 ๆ เมื่อมีความเชื่อ 수십 백 개의 센터를 짓고 ได้สร้างศูนย์100 แห่ง 교회 세우고 และได้ตั้งคริสตจักร 10,000명이 모여서 캠프를 하고 และมีคนมารวมตัวกัน10,000 คนจัดแคมป์ 이런 기적이 일어나기 시작했습니다. และเริ่มมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นครับ 이번에 우리가 미국을 후원했습니다. ครั้งนี้เราได้สนับสนุนทางอเมริกาครับ 토고는 미국과 한국을 후원한다고 보고 있습니다. โตโกเป็นประเทศที่คอยช่วยเหลืออเมริกาและเกาหลีครับ 아무쪼록 빌라에서 우리는 미국을 후원하고 한국을 후원하자. เราได้พูดกันครับเราไปช่วยอเมริกาและช่วยเกาหลีกันเถอะ 마인드를 바꿨습니다. เปลี่ยนใจครับ 예, 여러분, 네, 그대로 됩니다. แล้วเป็นอย่างนั้นครับ 우리가 미국을 후원하자는 것이죠. เราได้ช่วยสนับสนุนอเม 이거 ริกา CFP ครับ 미국을 토고에서 후원했습니다. แล้วทาง CLF ที่อเมริกาโตโกช่วยครับ 우리는 받는 게 아니고 이제 후원하자 바뀌었어요. เราไม่ใช่ประเทศที่รับแต่เป็นประเทศที่ให้ครับ 자, 신앙은 너무 쉬운 거다. ได้เปลี่ยนไปแล้วครับชีวิตอาจจะเป็น 이런 ง่ายมาก 형신 เลยครับ 여호와, 성천 여호와 말한다. พระเจ้าผู้ทำงานพระเจ้าผู้ทำไม่สำเร็จได้ตรัส 입만 해라. เธอก็แค่พูดออกไป 내가 응답했고 และฉันจะตอบรับ 그거 비밀한 일을 보인다는 것이. และจะให้เห็นสิ่งนั้น 날마다 기적이 일어나기 시작합니다. ได้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นทุกวัน 우리는 ครับ 하나님의 형상을 따라 지음받은 사람입니다. เราเป็นผู้ที่ถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้า 이제 ครับ 우리가 예수 하나님의 말씀으로 세상을 창조한 것처럼 เหมือนกับที่พระเจ้าทรงสร้างโลกนี้ด้วยพระค
우리도 이 땅을 상주하는 것입니다. และเราก็สร้างโลกนี้เหมือนกันครับ 우리는 새로운 피조물입니다. เราเป็นผู้ที่ถูกสร้างใหม่ครับ 아담을 통해서 아담의 범죄로 깨졌던 형상이 คือพระชายาที่ถูกทำลายด้วยอาดัม 예수 그리스도로 회복됐습니다. ได้ฟื้นขึ้นมาด้วยพระเยซู 이제 우리 삶은 และชีวิตของเรา 새롭게 창조하는 삶인 것입니다. เป็นชีวิตใหม่ที่ได้ก่อได้ทำใหม่ 우리는 새로운 피조물입니다. เราเป็นผู้ที่ถูกสร้างใหม่ 새롭게 우리 인생을 창조하는 것입니다. ได้สร้างชีวิตของเราขึ้นมาใหม่ 무엇으로? ด้วยอะไรครับ 우리의 입술의 말로 창조하는 것입니다. ด้วยคำที่ออกมาจากริมฝีปากครับ 마가복음 11장 ในมาระโกบทที่ 23절입니다. 11 ข้อที่ 읽어봅시다. 23 เราจะลองอ่านนะครับ 자, 읽어봅시다. 다 같이 시작. ครับจะอ่านร่วมกันนะครับ1 2 3เราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าผู้ใด 네, 마가복음, 네, 좋습니다. 읽어봅시다. 시작. ครับจะอ่านนะครับมาระโกบทที่ 11 ข้อที่ 23 นะครับ 자, 우리 22절을 한번 보겠습니다. 22절. 자, จะดูตั้งแต่ข้อที่ 22 ก่อนนะครับ ครับ 자, 예수께서 대답하시되 저희에게 이르시되 하나님을 믿으라고 했습니다. พระเยซูได้บอกครับว่าจงเชื่อในพระเจ้าครับ 이 말은 무슨 말입니까? 이 베드로가 뿌리부터 말라 무화과나 보고 예수님 당신이 저주한 나무 죽었습니다 했을 때 นี่คือหมายความว่าคือเปโตรได้บอกกับพระเยซูก็ว่าต้นมะเดื่อที่ท่านสาปแช่งเนี่ยมันตายแล้ว 하나님이 베드로를 책망한 이야기입니다. เป็นเรื่องที่พระเจ้าตักเตือนเปโตรครับ 자, 예수님께서 미피무스가 무화과에 가서 열매를 구했습니다. คือพระเยซูได้ไปขอผลจากต้นมะเดื่อครับ 그때 무화과 열매 내는 것을 거절했습니다. แต่ต้นมะเดื่อปฏิเสธจะให้ผล 자기소했다는 것입니다. พูดเสียงของตัวเองนั่นเอง 믿음은 같은 말하는 것입니다. ความเชื่อพูดเสียงเดียวกันครับ 예수님이 열매 내라 그러면 ถ้าพระเยซูบอกให้ออกผล 네 하면 되는데 ครับจบครับ 무화과나무는 แต่ต้นมะเดื่อ 예수님 พระเยซู 때가 아닙니다. ยังไม่ถึงเวลา 자기소했어요. และพูดออกไป 바로 저주했습니다. สาปแช่งทันทีครับ 여러분 자기소할 때 바로 저주 주겠습니다. เมื่อพูดเสียงตัวเองฆ่าตายทันทีครับ 그러면 예수님이 이미 저주할 때 이미 죽은 겁니다. คือตอนที่พระเยซูสาปแช่งมันตายแล้วครับ 베드로는 다음날 뿌리부터 마름을 보고 죽었다고 했습니다. แต่เปโตรไปวันถัดไปแล้วเห็นรากมันเน่าเห็นแล้วก็พูดครับ 베드로는 말씀을 믿는 게 아니고 เปโตรไม่ได้เชื่อพระคำครับ 형편을 보고 믿었습니다. แต่เชื่อมองสถานการณ์แล้ว 예수님이 เชื่อครับ 책망한 것입니다. พระเยซูก็เลยตักเตือนครับ 하나님을 믿으라. เธอเชื่อในพระเจ้านะ 아니 예수님 당신이 저주가 뭐하나 죽어보네요. อ้าวพระเยซูคุณสาปแช่งต้นมะเดื่อมันตาย 야, 너 하나님 믿으라. นี่เธอเชื่อพระเจ้าสิ 너도 할 수 있어. เธอเองก็ทำได้ 내가 너에게 구원의 믿음을 ฉัน 줬잖아. ได้ความรอดแห่งความเชื่อกับเธอนี่ 23절. ข้อที่ 23 ครับ 내가 진실을 너희니 누구든지 이 사람들 들리려고 받은 줄라고 하여 그 말하는 것을 이룰 줄 믿고 마음에 의심치 않으면 그대로 되리라. ได้บอกว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าผู้ใดจะสั่งภูเขานี้ว่าจงลอยไปลงไปทะเล และไม่ได้สงสัยในใจแต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามนั้นไปตามที่สั่งนั้นก็จะเป็นตามจริงนั้น 믿음을 가르치고 있습니다. เปโตรคือพระเยซูกำลังสอนความเชื่อกับเปโตรครับ 너도 เธอเอง 너에게 믿음 줬어. ฉันได้ความเชื่อแล้ว 왜 그 믿음을 사용 안 하냐? ทำไมถึงไม่ยอมใช้ความเชื่อนี้ 여러분 하나님이 여러분에게 각자 분량대로 믿음을 줬다고 로마서 12장 2절에 말하고 있습니다. คือในพระคัมภีร์โรมครับบทที่ 12 ได้พูดครับพระเจ้าได้ให้ความเชื่อกับแต่ละท่านแต่ละคนแล้วครับ 로마서 5장 1절 우리가 그리스도를 믿음으로 구원을 얻었은즉 ในโรมบทที่ 5 ได้บอกว่าเราได้รับความรอดโดยพระคริสต์ครับ 성경은 너에게 믿음이 있다고 말합니다. พระคัมภีร์ได้บอกว่าเรามีความ 내가 เชื่อค 믿음을 รับ 줬다고 말합니다. เราได้บอกให้ความเชื่อแล้วครับ 문제가 뭐냐? แต่ปัญหาคืออะไรครับ 그 믿음을 사용하지 않는다는 것입니다. คือต้องใช้ความเชื่อนี้ครับ 지금 대사자 여기서 내가 말씀한 말씀은 어떻게 믿음을 우선의 믿음을 활성화시키는가? ตอนนี้สิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่ก็คือจะใช้ความเชื่อนี้ให้พูดออกไปได้ยังไง 믿음을 사용해서 기적을 만드는 설명하고 있습니다. กำลังพูดถึงการใช้ความเชื่อและเกิดปาฏิหาริย์ครับ 주님은 지금 뭐라고 말합니까? ตอนนี้พระเยซูบอกว่าอะไรครับ 저주한 뭐하나 죽은 걸 보고 막 놀래는 거야. 야 노래 그 노래가 아니야. 너도 할 수 있어. เมื่อตอนที่พระเยซูแช่งต้นมะเดื่อตายแล้วเปโตรตกใจ 너에게 믿음이 있어. ไม่ต้องตกใจเธอก็ทำได้เธอก็มีความ 믿음을 เชื่อ 사용 안 해서 ถ้า 그래. เธอไม่ใช้ 누구든지 ใครก็ตาม 이 산들어 สั่งภูเขานี้ 바다에 던지라고 말하고 ให้ย้ายลงทะเล 말하고 พูดออกไป 의심하지 และ 않으면 ไม่สงสัย 그대로 된다는 것입니다. เป็นตามนั้นครับ 최고 높은 산이 에베산이 8,844m입니다. คือภูเขาที่สูงที่สุดในโลกคือภูเขาเทือกเขาเอเวอเรสต์สูง 8,000 กว่าเมตร 제일 깊은 해구가 1,902m입니다. 92m. แล้วที่ลึกที่สุดในทะเลเนี่ยประมาณ 19,000 เมตรครับ 아무 높은 산도 딱 바다에 옮기면 안 보입니다.
แล้วไม่ว่าจะเป็นภูเขาอะไรถ้าย้ายลงทะเลไม่เห็นภูเขา 자, 여러분 말하고 เมื่อพูดออกไป 여러분 앞에 큰 산같은 문제가 있을지라도 ถึงจะมีปัญหาที่ใหญ่เท่าภูเขาต่อหน้าเรา 이거 아무것도 아니야. และพูดออกไปว่านี่ไม่ใช่อะไรเลย 좋은 거야. เป็นสิ่งที่ดี 하면 그대로 된다는 것이죠. แล้วจะเป็นอย่างตามนั้นครับ 믿음대로 되는 것입니다. เป็นไปตามความเชื่อครับ 제가 3년 전에 한국을 갔습니다. ผมไปเกาหลีเมื่อ3 ปีที่แล้วครับ 우리 아들이 동역하다가 절도했습니다. คือลูก 목사님 넘어졌습니다. คือลูกของผมกองแปรอยู่และอาจารย์ล้มหลงครับ 우리 동생도 넘어졌습니다. แล้วคือน้องของผมเองก็ล้มหลง 그것 때문에 갔는데 제 아내 시간이 남아서 건강검진 받았는데 제 아내가 암으로 발견했습니다. ไปเพราะเรื่องนั้นแต่มีเวลาเหลือครับภรรยาไปตรวจเจอโรคมะเร็งในตัวภรรยา 큰 문제가 왔습니다. เกิดปัญหาใหญ่ครับ 큰 산이 왔습니다. มีภูเขาใหญ่อยู่ตรงหน้าครับ 성경 뭐라 합니까? พระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับ 산더러 방아에 던지라고 말하고 บอกสั่งภูเขาให้ย้ายลงทะเล 의심하지만 그대로 된다겠습니다. ถ้าไม่สงสัยจะเป็นตามนั้น 제가 선포를 했습니다. ผมประกาศไปครับ 마귀가 생각해줬습니다. มารให้ความคิดครับ 너 앞에 가서 이렇게 보험 전하고 개고생하고 고생하고 있는데 เธอไปแอฟริกากำลังลำบากไปเผยแพร่ข่าวประเสริฐที่แอฟริกาอย่างลำบาก 왜 이런 일이 생기는 거야? เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเพราะอะไร 하나님이 이랬습니까? พระเจ้าให้เรื่องนี้กับผมทำไม 이걸 따라가면 저주가 온다 이거죠. ถ้าตามสิ่งนี้ไป 원망. จะมีคำช่างแสบมาครับ อ๋อใช่ บ่น แต่ นั่นเองครับ 하나님은 뭐라고 하나 보니까 แต่เมื่อเข้ามาพระเยซูพระเจ้าพูดว่าอะไรต้องดูครับ 로마서 8장 28절에 ในโรมบทที่ 8 ข้อที่ 하나님을 사랑한 자 그것들 부인 모든 협력하여 선이 된다. 28 ผู้ทรงรักพระเจ้าทรงได้ให้สิ่งที่ดี ต่อ ผลที่ดีกับทุกคน 시험 당할 쯤에 폐하기를 줬다. และเมื่อเราที่ถูกทดลองได้ให้ทางที่หลบหลีกได้ 아, 그럼 이건 좋은 것이네. เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ 이 ดี 안에 선포했습니다. และประกาศในโบสถ์ 이 암 좋은 겁니다. โลกมะเร็งเป็นสิ่งที่ดีครับ 하나님이 선인다고 했습니다. และพระเจ้าได้บอกว่าเป็นสิ่งที่ดี 그래서 이제 그때부터 하나님이 역사하기 시작했습니다. ตั้งแต่ตอนนั้นพระเจ้าเริ่มทำงานครับ 제 아내 한국 가서 이제 병원에서 이제 절제하고 항암 치료를 하니까 의사가 그러면 골다공증이 온다고 했습니다. คือเมื่อตอนที่ไปโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าถ้ารักษาเนี่ยคือจะมีโรคคล้ายๆโรคออทิสติกจะมาด้วยนะครับ 예, 하나를 고치면 하나의 병이 오니까 คือรักษาโรคหนึ่งอีกโรคหนึ่งจะตามมา 죽는 거죠. คือตายนั่นเองครับ 그래서 할렐루야 땡큐 นั่นก็เลยโอเคงั้นขอบคุณครับ 병 치료 끝내 병원 안 갔습니다. 시술 그래. 끝내고 ไม่ไปโรงพยาบาลครับ 하나님 저에게 미리 가르쳐줬어요. และพระเจ้าก็สอนผมลวงหน้าครับ 음식으로 병을 치료하는 걸 가르쳐줘서 สอนวิธีรักษาโรคด้วยอาหาร 2년 반 동안 치료하다가 รักษาอยู่แบบนั้นประมาณ2 ปีครึ่ง 병원 치료받은 게 아니고 음식을 바꿨습니다. คือไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะครับ คือเปลี่ยน 그래서 การกินอาหาร 아무 병이 없어가지고 และตอนนี้ไม่มีโรคมะเร็งแล้วครับ 작년에 돌아왔다가 และปีที่แล้วกลับเข้ามา 작년에 돌아왔다가 이번에 다시 또 4월 때 다시 또 검사로 나갔습니다. แล้วเดือน 4ที่ผ่านมาออกไปตรวจใหม่ที่เกาหลี 아무 암이 없어요. 적이 없어요. ไม่มีมะเร็งอยู่ในตัวเลยครับ 골다공증만 치료하고 있는데 ตอนนี้รักษาแค่โรคอีกโรคหนึ่งครับ 그래서 제 아내가 이걸 통해 사람에 매여 있었는데 คือจริง ๆ แล้วภรรยาของผมเองก็กำลังยึดติดอยู่กับมนุษย์ครับ 그 고통을 통해서 하나님을 얻게 만나게 되고 แต่โดยผ่านทางความทุกข์นั้นภรรยาของผมได้รับพระเจ้า 사람에서 벗어나서 ได้หลุดพ้นจากมนุษย์ 참된 신앙으로 보고 너무 이 암을 통해 축복했다는 감정을 하더라고요. และให้คำพยานครับได้พระพรมากโดยผ่านทางโรคมะเร็งนี้ครับ 저희도 그 기간 동안에 교회가 놀랍게 성장을 했습니다. และในช่วงเวลานั้นคริสตจักรเองก็เติบโตอย่างน่าอัศจรรย์มากครับ 산 같은 문제가 왔는데 มีปัญหาเหมือนภูเขาเข้ามาครับ 아무것도 아니야. มันไม่ใช่อะไรเลย 괜찮아. 좋은 거야. ไม่เป็นไรหรอกเป็นสิ่งที่ดี 좋은 거이 됐습니다. มันกลายเป็นสิ่งที่ดีครับ 명하고 เมื่อที่เราพูดออกไป 의심치 않으면 และไม่สงสัย 그대로 됩니다. เป็นตามนั้นครับ 쉽습니까? 어렵습니까? ง่ายหรือยากครับ 쉬워요? 어려워요? ง่ายหรือยากครับ 아무것도 아니면 아무것도 아니 된 거예요. เมื่อที่พูดว่ามันไม่ใช่อะไรเลย มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่ใช่อะไรเลยครับ 말은 능력이 있습니다. ปากมีฤทธิ์ครับ 하나님이 여러분에게 능력을 줬습니다. พระเจ้าได้ให้ฤทธิ์ครับ 예. 저는 어떤 문제가 와도 เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามา 아무것도 아니야. อ๋อมันไม่ใช่อะไรเลย 하나님 십자가를 통해 바라보면 และถ้ามองดูโดยผ่านทางการเข 절망이 น 소망으로 จากความสิ้นหวังเปลี่ยนเป็นความหวัง การแช่งสาปเปลี่ยนเป็นความพระพร 죽음이 영생으로 ความตายเปลี่ยนเป็นชีวิต 우리는 예수 안에서 말할 수 있는 것입니다. เราสามารถพูดในพระเยซูได้ครับ 그럼 모든 것이 그대로 됩니다. แล้วจะเป็นตามนั้นครับ 예. 오늘 여기까지만 하겠습니다. ครับในวันนี้ก็ขอเท่านี้นะครับ
신앙은 선포하는 것이다. 말하는. ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ 나는 คือการพูด 선포하고 การประกาศ 주님은 일행하시고 성취하는 것입니다. เราพูดและพระองค์ทำงานให้ 그래서 สำเร็จครับ 내가 하리라 주님 잘 고백하셔서 แล้วเราไม่ใช่เป็นคนทำแต่ให้พระองค์เป็นคนทำ 주님이 우리에게 명하신 것 돌을 옮기고 선포하님 하면 แล้วสิ่งที่พระองค์พูดมีแค่การให้ย้ายหินและเราก็แค่ประกาศไป 일하시고 성취하는 놀라운 복이 여러분께 임할 줄 믿습니다. และจะมีพระพรที่อัศจรรย์ที่พระองค์ทรงทำงานเกิดขึ้นกับทุกท่านครับ 기도하겠습니다. ครับจะอธิษฐานนะครับ 사랑하는 하나님 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ครับ 주님은 썩은 냄새나는 베드로 그 나사로 시체 앞에서 주님은 뭐라 하냐면 이제 돌을 옮겨 놓으라고 했습니다. พระเยซูได้บอกกับลาซารัสที่ได้ตายอยู่ว่าให้ย้ายหินออก 말하다가 예수님 다 안 된다고 하면 할 수 없습니다. 안 มารดา 됩니다. ได้ตอบว่าไม่ได้ เสื้อ มันทำไม่ เต็มเสื้อ ได้ เต็ม มันมีกลิ่นเหม็นมี 주님은 กลิ่นเน่า 네가 믿음을 가지면 พระองค์ได้บอกว่าถ้าเจ้ามีความเชื่ 기적을 อ 꼭 역사한다고 했습니다. แล้วจะเห็นการทำงาน 우리 ของ 수많은 พระเจ้า 불행과 어려움 있을지라도 ถึงจะมีความโชคร้ายมีปัญหามากมายอยู่ข้างหน้าเรา 행복하다, 기쁘다 선포하면 ถ้าเราประกาศออกไปว่าฉันมีความสุขฉันดีใจ 그대로 된다고 말하고 있습니다. แล้วพระเจ้าบอกว่าจะเป็นตามนั้น 말씀도 믿음도 됩니다. พระคำเองก็เป็นไปตามความเชื่อ 말하도 됩니다. แล้วจะเป็น 이런 ไปตาม 놀라운 세계가 เรา 마음에 เรา 등기돼서 이제 더 이상 우리 눈에 보이는 걸 받는 게 아니고 ขอให้เราไม่ตอบสนองตามที่เรา 보이지 않는 생각을 바꾸고 เปลี่ยนความคิด 말을 ที่เราเห็น 바꾸고 เปลี่ยนคำพูด 우리의 꿈을 바꾸면 믿음 바꾸면 เปลี่ยนความฝัน 놀라운 เปลี่ยนความ 인생이 เชื่อ 바뀌고 และชีวิตของเราจะเป 우리 ลี่ยน 운명이 바뀌고 ชะตาชีวิตของเราจะเปลี่ยน 환경이 바뀌는 놀라운 기적이 일어날 줄 믿습니다. แล้วเชื่อว่าจะเกิดปาฏิหาริย์ 이런 ครับ 믿음의 사람들 기적 역사들이 แล้วการทำงานแห่งอัศจรรย์ 형제 แห่งความ 사람들 เชื่อ 계속될 수 นี้ 있도록 축복하여 주시기를 원합니다. ขอทรงโปรดอวยพรบัสซิสเตอร์ที่ให้เกิดขึ้นกับบัสซิสเตอร์เรื่อยๆด้วยเถอะครับ 네, 감사드리고 예수님으로 기도했습니다. ขอบคุณมากครับอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ 아멘. 마치겠습니다. ครับจบเท่านี้นะครับ